สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะเป็นหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่านนะฮะคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ของเราใน Facebook นะครับบอกว่าอยากจะให้ถกไม่เถียงเนี่ยทำประเด็นนี้ก็คือประเด็น Land Bridge ครับคุณผู้ชมก็เป็นโครงการอภิมหาโครงการเป็นเมกะโปรเจกต์นะฮะที่ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาตั้งแต่ยุคของคุณลุงตู่นะครับมาถึงยุคของเพื่อไทยและตอนนี้มาถึงยุคของภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลนะครับในการปัดฝุ่นเพื่อที่จะผลักดันโครงการนี้มูลค่าโครงการครับกว่า1 ล้านบาทเอากันตรงๆฮะตอนหาเสียงถามคุณผู้ชมครับได้ยินคำว่า Land Bridge บ้างไหมฮะหาเสียงล่าสุดนะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่มีนะฮะผมก็จัดรายการติดตามข่าวการเมืองพอสมควรก็ไม่เคยได้ยินคำนี้นะฮะ Land Bridge ไม่ได้มีการผลักดันโครงการนี้แต่ทำไมจู่ๆรัฐบาลชุดนี้ถึงผลักดันกันอย่างมากเหลือเกินประสานนะพลังกันในรัฐบาลผลักดันออกมามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในหรือไม่อย่างไรรายละเอียดต่างๆคุณผู้ชมครับคงจะต้องศึกษาอย่างละเอียดเพราะมันมีรายละเอียดเยอะและผลกระทบเยอะแต่ในแง่เดียวกันก็อาจจะมีข้อดีผมเข้าใจแล้วครับความตั้งใจของทุกรัฐบาลเวลาออกโครงการอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็หวังเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติแต่ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันระหว่างประโยชน์ที่จะได้รับกับข้อเสียที่มันอาจจะเกิดขึ้นถ้ามาแมทช์กันเนี่ยมันต้องไปทางไหนดีเมกะโปรเจกต์เดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะว่าตกลงมันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจใครที่ยังไม่เข้าใจ Land Bridge วันนี้จะพยายามอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมครับอาจารย์วรนัยวณิชกะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้ใน X ฮะท่านโพสต์หลายข้อเลยนะครับหนึ่งในข้อนั้นคือผลักดันกันจังไอ้ Land Bridge เนี่ยเพราะว่ากว้านซื้อที่ดินรอไว้หมดแล้วใช่หรือไม่ตั้งแต่ระนองยันชุมพรใครซื้อเกี่ยวโยงกับใครไปถามกรมที่ดินเอาก็น่าจะได้คำตอบหรือเปล่า นี่หนึ่งในหลายๆข้อนะคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ Land Bridge เนี่ยสามารถที่จะประหยัดระยะเวลาในการอ้อมเรือไปทางช่องแคบมะละกาตัดผ่านประเทศไทยตรงนี้ไปเลยเนี่ยมันจะประหยัดได้ถึงประมาณ 4-5 วันแต่เดี๋ยวก่อนครับผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็บอกนะฮะเดี๋ยวนะคุณจะต้องยกตู้คอนเทนเนอร์ออกจากเรือลงท่าหนึ่งแล้วก็นั่งรถไฟไปประมาณ90 กิโลเมตรไปอีกท่าหนึ่งแล้วค่อยยกตู้ขึ้นเรืออีกท่าหนึ่งเฮ้ยตรงนี้ไปมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ประหยัดเวลาอาจจะเพิ่มเวลาซะด้วยซ้ำนะครับผลโพลคุณผู้ชมคนใต้เห็นด้วยกับโครงการ Land Bridge นะฮะส่วนใหญ่ที่เขาไปทำผลสำรวจมานะครับแต่มีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการนี้เพียงเล็กน้อยฟังดูย้อนแย้งยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามีตัวแทนคนใต้นั่งอยู่ตรงนี้1 คนแล้วนะครับคุณผู้ชมต้อนรับกันเลยนะครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแน่นอนเจ้าของโพสต์ที่สะเทือน X นะฮะคุณผู้ชมกับการตั้งคำถามว่าใครได้ประโยชน์จาก Land Bridge นะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์โก้วรนัยวณิชกะครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงครับอย่างนี้ผมอธิบายเอาแบบง่ายๆและสรุปรวมเลยนะว่าไอ้ Land Bridge มันคืออะไรมันคือสะพานเขาเรียกว่าเป็นสะพานเศรษฐกิจนะฮะคุณผู้ชมครับระนองชุมพรถูกต้องไหมระนองนี่คืออันดามันชุมพรคืออ่าวไทยก่อนที่จะมี Land Bridge นี่นะเรือที่มาจากยุโรปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงมาต้องไปผ่านช่องแคบมะละกาด้านล่างใช่ไหมที่คุมโดยมาเลเซียสิงคโปร์กับอินโดนีเซียตรงนี้นะครับเพื่อที่จะผ่านแล้วก็ไปทางด้านของแปซิฟิกถูกต้องไหมครับเราก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยแทนที่มันจะลงข้างล่างไปช่องแคบมะละกาเนี่ยที่ต้องผ่านมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียใช่ไหมคุณตู่อาจารย์โก้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราก็ตัดผ่านเลยดิตัดผ่านจากระนองไปที่ชุมพรแต่ไม่ต้องทำอะไรนะคือสร้างเป็นทางด่วนและทางรถไฟเชื่อมกันระหว่าง2 จังหวัดฝั่งของระนองแล้วก็ทำท่าเรือน้ำลึกให้เรือใหญ่ๆมาจอดได้พอมาจอดเสร็จปุ๊บทำอะไรฮะยกตู้คอนเทนเนอร์ออกจากเรือคุณผู้ชมคิดภาพตามนะพอจอดเสร็จปุ๊บยกตู้ออกจากเรือทีละตู้ลงบนรถไฟแล้วให้รถไฟนี่แหละวิ่งจากระนองไปชุมพรระยะทางประมาณสัก90 กิโลเมตร
พอวิ่งไปถึงชุมพรเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปยกตู้ออกจากรถไฟแล้วมาเรียงต่อกับเรืออีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้และไอ้เรือที่มันรับฝั่งไอ้ชุมพรก็ขับต่อไปหรือทางกลับกันก็คือมาจากชุมพรแล้วไปต่อระนองเหมือนกันความหมายคือเขากำลังมองว่าไอ้ตรงนี้นี่แหละจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทำให้เรือเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปผ่านช่องแคบมัลลากาอีกต่อไปหรือใช้น้อยลงแล้วมันใช้เราเยอะขึ้นมันคือมูลค่ามหาศาลเศรษฐกิจมหาศาลจะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปติดที่เนี่ยตามภาพเนี่ยเห็นไหมไปติดที่ช่องแคบมัลลากาไม่ต้องแล้วผ่านประเทศไทยไปเลยแต่คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับขั้นตอนคือมันจะต้อง ยกตู้คอนเทนเนอร์ออกจากเรือเนี่ยหนึ่งชั้นก่อนลงรถไฟขับไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ค่อยยกจากรถไฟขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งคุณตู่จตุพรครับเอาง่ายๆเรือคอนเทนเนอร์เรือใหญ่ๆที่เขาบรรทุกคอนเทนเนอร์มาเรือลำหนึ่งมันมีกี่ตู้ฮะ 20,000 คุณผู้ชมฟังไม่ผิดอาจารย์ ครับผม ถึง 24,000ก็มี 20,000 ถึง 24,000 ตู้นะฮะ รถไฟขบวนหนึ่งได้ถึง100โบกี้ได้ทัก100ตู้ไหม1 ขบวนอะ อ่า เรือ1 ลำอาจจะใช้200 ขบวนก็ได้ นี่แค่ลำเดียวนะครับ ผม แล้วช่องแคบมัลลากาทุกวันเนี่ยที่เขากำลังขับผ่านอยู่เนี่ยต่อปีหนึ่งอ่ะประมาณสัก 90,000 หรือแสนลำอ่ะต่อปีนะต่อปีนะฮะที่เขาขับผ่านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่านี่แหละแลนด์บริดจ์ตรงนี้แหละมันจะช่วยประหยัด มากกว่าลงช่องแคบมัลลากาอันนี้พอเห็นภาพใช่ไหมครับว่าแลนด์บริดจ์คืออะไรอาจารย์โก้ ครับผม อาจารย์โก้โพสต์แบบดุเดือดมากบน X ครับผม เห็นด้วยไม่เห็นด้วยฮะเอางี้ดีกว่าแลนด์บริดจ์ส่วนตัวเลยฮะส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับแลนด์บริดจ์แต่อยากจะพิจารณาคลองไทย แต่คลองไทยเก็บไว้ก่อน ไว้คุยที่หลังนะครับ แต่แลนด์บริดจ์แต่อยากจะอธิบายเหตุผลก่อนว่าทำไมไม่เห็นด้วย สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจมันไม่ใช่ประเด็นแค่ธุรกิจเศรษฐกิจมันคือประเด็นของภูมิรัฐศาสตร์มันคือเกมของมหาอำนาจมันคือเกมระหว่างจีนกับอเมริกาถ้าเราลองนึกภาพดูนะครับว่าพลังงานของจีนเนี่ยออกจากช่องแคบออร์มุสตรงนั้นไม่เป็นไรจีนมีทัพเรือที่ประเทศจิบูตีอยู่ใกล้ๆช่องแคบบาบอัลเมนดาบและก็ใกล้ช่องแคบออร์มุสดูแลได้ผ่านทะเลอาระเบียเข้ามาสู่มหาสมุทรอินเดียผ่านศรีลังกาจีนมีท่าเรือที่ศรีลังกาท่าเรือที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นทัพเรือได้เสมอปลอดภัยดูแลได้ทีนี้ผ่านตรงนั้นไปแล้วและต้องมาเข้าสู่ช่องแคบมาลากาช่องแคบมาลากาที่สิงคโปร์มีฐานทัพเรือแชงจีฐานทัพเรือแชงจีมีทัพเรือสหรัฐอยู่ตรงนั้นข้ามไปที่มาเลเซียที่ท่าเรือปีนังทัพเรือสหรัฐก็เข้าออกตลอดเวลาอยู่ตรงนั้นและจากบทเรียนสงครามอิหร่านการปิดช่องแคบออร์มุสเรารู้แล้วว่าถ้าใครปิดช่องแคบได้คนนั้นสามารถยึดพลังงานยึดเศรษฐกิจของโลกทั้งโลกไว้ในกำมือได้เพราะฉะนั้นถ้าจีนมีปัญหากับสหรัฐและต้องใช้ช่องแคบมาลากะสหรัฐใช้ทัพเรือปิดช่องแคบมาลากะเมื่อไหร่จีนแย่เมื่อนั้นพลังงานไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นจะแก้เกมยังไงไม่ต้องเข้าช่องแคบครับมาขึ้นตรงอันดามันขึ้นที่ฝั่งระนองนะครับแต่ขึ้นที่ฝั่งระนองเนี่ยประเด็นที่จะขนขึ้นรถข้ามไปที่ชุมพรและขนลงอันนั้นประเด็นรองประเด็นหลักก็คือขึ้นที่ระนองนี่แหละและก็ขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือส่งเข้าท่อแก๊สท่อน้ำมันและก็พุ่งตรงขึ้นอีสานพุ่งตรงเข้าลาวและพุ่งเข้าใส่จีนเลยหรือประเด็นรองก็คือมาลงที่ชุมพรนะครับจีนมีทัพเรือที่ฐานทัพรีมที่กัมพูชาคอยดูแลได้และก็ดูแลเข้าทะเลจีนใต้ไปประเด็นก็คือว่าเส้นทางนี้คือความมั่นคงความปลอดภัยทางด้านพลังงานของประเทศจีนสหรัฐอเมริกาเข้ามายุ่งไม่ได้นะตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นการหลีกเลี่ยงนี่คือเกมมหาอำนาจนี่คือเกมภูมิรัฐศาสตร์ทีนี้คำถามคือประเทศไทยเราควรจะอยู่ตรงไหนของเกมนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อได้เดี๋ยวให้คุณจตุพรพูดต่อคุณจตุพรทำไมถึงช่วงนี้ฮะถึงว่าทางรัฐบาลนี่ออกมาผลักดันโครงการนี้อันนี้อาจารย์โก้มองในมุมมองของอาจารย์โก้นะว่าจริงๆมันคือเกมของภูมิรัฐศาสตร์คุณตู่มองยังไงคือความเป็นจริงเนี่ยถ้าประเทศไทยตัดสินใจตั้งแต่เริ่มคิดครั้งแรกสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยคือเราคิดครั้งแรกเนี่ยครับโครงการขุดคลองคอคอดกลาสมัยเจ้านี่เป็นร้อยปีแล้วโอ้นะครับจนกระทั่งมาสมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่4อังกฤษก็ลองขุดแล้วแต่ก็ยอมจำนนไปแล้วก็หลังจากนั้นมันเกิดเรื่องราวมากมายหลังสงครามโลกครั้งที่2บอกว่าถ้าไทยจะขุดเนี่ยต้องให้อังกฤษให้ความเห็นชอบก่อน
แต่การที่ไม่ยอมขุดคลองเนี่ยความมั่งคั่งก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ ครับ นะครับตลอดระยะเวลานี่ครับเราก็จะถูกอ้างเรื่องความมั่นคง เรื่องการแบ่งแยกดินแดนบ้าง ถ้าการแบ่งแยกดินแดนนะครับแยกกันเป็นพื้นที่ได้เนี่ยอินโดนีเซียคงจะมีเป็นหมื่นประเทศฟิลิปปินส์อาจจะ 8,000 ประเทศ ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับพอมาตัดสินใจทำเรื่องแลนบริดจ์แลนบริดจ์ก็คือมี 4 อย่างนะครับมีถนนธรรมดาถนนหลวง ครับ มีมอเตอร์เวย์ อ่าฮะ นะครับมีรถไฟรางคู่ อ่าฮะ รางขนาด 1.435 ครับ ซึ่งไม่ได้เป็นของใหม่ของเรานะสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มต้นเราราง 1.435 นะครับ ตอนหลังมาเป็นเม็ดเพราะประเทศใต้อาณานิคมมันรอบข้างเนี่ยนะครับเจ้าอาณานิคมเนี่ยมันไม่ให้ราง 1.435 เป็นขี้ข้าให้รางเม็ดหนึ่งแต่ว่าเพื่อนบ้านเรามันเม็ดเราต้องเม็ดตาม ทีนี้เนี่ยนะครับต่อมาคือระบบท่อภายในประเทศนะครับของปตทนะครับของโรงกลั่นก็เดินเป็นหยักย่ายแมงมุมกันแทบจะครบอยู่แล้ว ครับ นะครับไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเรื่องท่อเลย ทีนี้เนี่ยครับก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายจุนวัน Southern Seaboard ซัตเทนซีบอล นะครับก็แปลว่าเนี่ยนะครับก็คือหมายความภาคใต้ไม่เห็นทะเลไปคนไปแปลอย่างนั้นนะก็จากเนี่ยครับจากกระบี่ไปสุราษฎร์จากสุราษฎร์ไปกระบี่อันดามันอ่าวไทยแปซิฟิกอินเดียเนี่ยนะครับถามว่าเวิร์กไหมไม่เวิร์กนะครับเวลานี้เนี่ยครับมีพื้นที่ที่เวรคืนเกาะกลางกว้างใหญ่ไพศาลไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย แนวความคิด2 ฝั่งทะเล วันนี้ก็เพิ่มเพียงแค่อะไรเพิ่มแค่รถไฟนะครับแล้วก็ท่อนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่ไปตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจรถก็ไม่ได้แน่นอะไรเนี่ยนะครับจากกระบี่สุราษฎร์เนี่ยทีนี้ระหว่างชุมพรระนองท่าเรือ2 ฝั่งมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับคือแทบจะเหงาก็แล้วกันนะคือถ้ามีเฉพาะ4 อย่างนี้ขาดคลองไปเนี่ย ครับ ไปสู้อะไรเขาไม่ได้เลยนะครับเหตุที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาสนับสนุนประเทศไทยเนี่ยที่รัฐมนตรีเนี่ยนะครับมายืนการสนับสนุนโครงการแลนบริดจ์นะเพราะมันต้องการสนับสนุนคนที่โง่กว่ามันประเทศที่โง่กว่าเขา เอางั้นเลยเหรอ ก็จริง เอาพูด ก่อนหน้านี้ไง ถ้ามีคลองดิสิงคโปร์ตาย มันก็คิดเหมือนเราคิดนะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ลงก็บ้าแล้วนะครับก่อนหน้านี้เห็นไหมภูเก็ตไปทำโรงงานถลุงไอ้แทนทารัมครับ ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็จะทำให้เมืองท่องเที่ยวมันพังไงท้ายสุดท้ายประชาชนมาประท้วงจนกระทั่งเผาโรงงาน ครับ หรือว่าโครงการแปลกๆไปสนับสนุนโครงการเลี้ยงหมูที่ภูเก็ตให้ขี้หมูมันเหม็นและนักท่องเที่ยวมันจะหายใช่ไหมคือสารพัดเนี่ยนะครับที่ทำลายแล้วจุดหลักเนี่ยครับที่พยายามจะปลุกกันตลอด คือการแบ่งแยกดินแดนวันนี้เนี่ยนะครับเราลองดูว่าการขุดคลองเนี่ยนะครับเราเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันไกลกว่านี่ครับคลองสุเอตคลองปานามานี่มันจะมีไฮเทคเลยคือคลองณปัจจุบันถึงไหนจะทำทั้งทีเนี่ยก็ทำไปเสียในคราวเดียวกันเนี่ยก็คือเนี่ยนะครับก็คือทำคลองทำถนนทำรางรถไฟ คือ ทำท่อ คุณตู่กำลังจะบอกว่าไอ้แลนบริดจ์จะทำเถอะแต่ต้องให้ครบ ต้องให้ครบ ไม่ใช่คำแค่รางถนน เท่านั้น ท่อ ไม่พอไม่พอ ไม่มี ท่อ อะไรตื่นเต้นมีอยู่แล้ว ถนนก็ ต้องมี ยู่แล้ว คลองด้วย ต้องมีคลองจุดหลักมันคือคลอง สิงคโปร์เขากลัวคลอง ที่เขามาสนับสนุนคนโง่ประเทศโง่ไงโอ้ดีสนับสนุนเขาเนี่ยนะครับเดือดร้อนที่สุดถ้าเราขุดคลอง แต่คลองปัจจุบันเนี่ยครับก็กลัวเรื่องดินแดน ก็ไม่ต้องขุดวางบนดินยกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับโลกเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว แต่ที่สำคัญที่น่ากลัวที่สุดนะ คือ เรื่องที่ดินไงในสมัยรัฐบาลนะครับที่หลักคิดมาตั้งแต่สมัยยุคพลเอกประยุทธ์ ฮะ ต่อถึงยุคคุณเศรษฐาเนี่ย ครับ พูดเรื่องอะไรเรื่องที่ดินจำนวนเท่าไหร่300,000 ได้ อ่าฮะ นะครับตอนแรกก็บอก50 ปีแล้วยังไงต่อได้อีก49รวมเป็น99 ปี300,000 ไร่99 ปีเนี่ยครับทางออก2 ฝั่งมหาสมุทร2 ฝั่งทะเลเนี่ยมันคือรัฐซ้อนรัฐนะเพราะไอ้คนที่มาลงทุนเนี่ยครับลำพังแค่แลนด์บริดจ์ไม่มีคลองเนี่ยมันก็กินข้าวกันทุกคนนะมันก็ต้องรู้ว่าโครงการนี้ยังไงก็ไม่เวิร์ก แสดงว่าเอางี้ถ้าเดี๋ยวเรื่องคลองเดี๋ยวอาจารย์โก้ก็มองเห็นตรงกันเรื่องคลองนะเอาตัดคลองออกไปก่อนเอาแค่แลนบริดจ์ที่เราคุยกันนะตอนเนี้ยที่ผมอธิบายตั้งแต่ตอนต้นนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนอันนี้ไม่เวิร์กแน่นอน ไม่เวิร์ก ต่อให้จะศึกษามายังไง50 ปี99มันก็ไม่คุ้ม ก็ล้าหลังกว่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์ โอเค ผมจะบอกให้ว่ามันเวิร์กแต่เวิร์กสำหรับใครเวิร์กสำหรับจีน
เพราะอย่างที่ว่ามันคือภูมิรัฐศาสตร์ของเขา โอเค มันเป็นยุทธศาสตร์ของเขาใช่ไหมครับเขาจะได้มีความปลอดภัยความมั่นคงทางด้านพลังงานของเขา และก็เวิร์กสำหรับกลุ่มคนที่ไปกว้านซื้อที่ดินตรงนั้นมาหมดแล้ว มันจะเวิร์กมากๆเพราะเขาก็จะทำรายได้มากๆ แต่มันจะเวิร์กสำหรับประเทศ มันจะทำกำไรให้ประเทศหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะประเด็นปัญหาอย่างที่คุณตู่พูดว่าสิงคโปร์มองเราว่าโง่ผมไม่ได้พูดนะ คุณตู่พูดคือประเด็นก็คือว่าการที่จะต้องยกขึ้นยกลงใช่ไหมครับจีนยอมทำได้ เพราะว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของเขา แต่คำถามก็คือว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันและอื่นๆจะมานั่งยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงทำไมเสียเวลาเสียเงินทำไมไม่ผ่านช็อกแค่มาลาก้าไปล่ะเพราะฉะนั้นสิงคโปร์เขาก็รู้คุณก็ทำแลนด์บริดจ์ไปดิที่เหลือเขาก็ไปทางเดิมมีแต่จีนเท่านั้นที่จะใช้และก็ไม่ใช้ทุกจีนด้วยบางจีนก็ต้องมาทางนี้ด้วยความหมายที่ทั้งคุณตู่กับอาจารย์โก้กำลังจะบอกนะว่าสิงคโปร์อย่างที่คุณตู่บอกในสิงคโปร์เชียร์คุณผู้ชมต้องมองลึกๆนะฮะความหมายคืออะไรความหมายคือเขาอะตอนนี้ได้ประโยชน์จากช่องแคบมะละกาถูกต้องไหมครับถ้าวันไหนเขาสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันแล้วเขาซวยเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะสนับสนุนไหมแต่ถ้าเขามองไปแล้วว่าสนับสนุนไปเถอะยังไงสู้อ้วไม่ได้เขาก็สนับสนุนสิครับยุเลยยุส่งเลยยุโอเคคุณผู้ชมผมขอเหมือนยุให้คนปีนเสาไฟเอาขึ้นเลยไม่มีไฟหรอกคุณผู้ชมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะที่อาจารย์โก้บอกว่าคนที่จะได้ประโยชน์อีกหนึ่งกลุ่มก็คือคนที่ไปกว้านซื้อที่ดินแถวนั้นคำถามก็คืออาจารย์โก้มีข้อมูลอินไซต์อะไรฮะใครไปกว้านซื้อตอนนั้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์จากการทำแลนด์บริดจ์ในครั้งนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับว่าไอ้สุดท้ายสุดเนี่ยมันมีผลรายงานออกมาซึ่งมันขัดแย้งกันนะครับสนขออกมาบอกว่าเนี่ยมันน่าจะไปได้นะเวิร์กนะแต่โทษนะสภาพัฒน์อีกกลับคนละมุมเลยนะฮะย้อนแย้งกันมากเลยนะครับสองข้อมูลเป็นยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี2รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น14นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น16นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meetsกลับมาต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์โก้นะฮะอาจารย์วรนัยนะครับรวมถึงคุณตู่จตุพรนะครับนี่เข้าประเด็นเลยอาจารย์โก้เขียนใน X นะฮะแล้วก็มีการโพสต์เห็นหลายข้อนะหนึ่งในข้อนั้นก็บอกว่าเนี่ยผลักดันกันเหลือเกินนะไอ้เรื่องของแรนบริดจ์เนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนไปกว้านซื้อที่ดินก่อนหน้านี้แล้วใช่หรือไม่ตั้งแต่ชุมพรยันระนองตั้งแต่ยันระนองยันชุมพรใครซื้อเกี่ยวโยงกับใครข้อไหนนะที่อาจารย์เขียนข้อนี้นะผลักดันกันจริงข้อที่2ใช่ไหมผลักดันกันจัง
เพราะกว้านซื้อที่ดินตั้งแต่ระนองยันชุมพรไว้แล้ว ใครซื้อก็ไปถามกรมที่ดินดู แล้วจะรู้ว่าใครบ้างเกี่ยวโยงกับใครบ้างเอ้าอาจารย์ก็มีข้อมูลเหรอ ก็มีข้อมูลไงแต่ข้อมูลอยู่ที่กรมที่ดิน ถ้าอยากรู้ก็ไปซื้อแต่ โอ้ย ตั้งข้อสังเกตสิครับ ว่า มันไม่ค่อยมีนโยบายหรือโครงการนะที่ทุกรัฐบาลพยายามผลักดัน เริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลคุณประยุทธ์ รัฐบาลทหาร มารัฐบาลเพื่อไทยสีแดง มารัฐบาลภูมิใจไทยสีน้ำเงิน คนละขั้วกันด้วย ทุกขั้วสนับสนุนโครงการนี้ แสดงว่ามันก็จะต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ มาคิดว่าคืออะไรล่ะ ก็ผลประโยชน์มันผลประโยชน์ ผลประโยชน์ประเทศป่ะฮะ ผลประโยชน์ประเทศด้วยมั้ง เราหวังว่าจะเป็นประเทศด้วยเนี่ยคุณจะพยายามดึงให้ผมพูดอะไรแรงๆมาใช่ไหม ผมไม่รู้ ผมรู้ ก็แค่ ที่เหลือให้ประชาชนคิดเอาเองได้ แต่ที่แน่ๆหลักฐานข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือ 1. ทั้ง 3 รัฐบาลที่ผ่านมาผลักดันหมด อ่ะโอเคงั้น ครั อา บ จาร ผ ย์ ม โอเค เพิ่มเติมแล้วทำไมอาจารย์ก็คิดว่าอยู่ดีๆอ่ะประเด็นนี้มันถึงโผล่ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้มันเงียบมากเลยนะ ตอนหาเสียงก็ไม่มีนะอยู่ดีๆปึ้งแลนบริดจ์เฮ้ยมายังไงทำไมถึงคิดว่าตอน คุณ นี้ ไม่ถามนายกอนุทินเขาออกมายืนยันแล้ว อยู่ในนโยบายของพรรคภูมิใจตั้งแต่ปี 62 ใช่ไงมันตั้งแต่ปี 62 แต่ว่ามันเงียบๆเลยในช่วงนี้ว่ะ มันก็เหมือน ไอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่โครงการเปิดร้านสะดวกซื้อตรง 1 2 3 4 นะ มันคือ mega project มันก็เหมือน gigantic ginormous project นะ มันก็เหมือน entertainment complex ของรัฐบาลเพื่อไทย ตอนหาเสียงไม่พูด นี่ก็เหมือนกันตอนหาเสียงไม่พูด เพราะว่าอะไรมันเป็นเทคนิคการหาเสียงในเมื่อนโยบายมันละเอียดอ่อน นโยบายมัน controversial ประชาชนต่อต้านเยอะ คุณจะไปพูดตอนหาเสียงทำไม คุณก็เงียบๆไว้ ตอนหาเสียงพูดแค่เรื่องแจกตังค์ก็พอมาเป็นรัฐบาลแล้วค่อยเริ่มที่จะผลักดันทำในสิ่งที่มันยาก มันมีข้อโต้แย้ง โอเค คุณตู่เห็นด้วยกับข้อนี้ไหมฮะ แล้วคุณตู่ยังไม่ตอบผลมานะว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้เขาถึงอยู่ดีๆผลักดันโครงการนี้ ก็ทำให้คนไทยได้คิดกันนะเพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลจะต้องรับรู้ก็คือว่า ไอ้ที่ไปตะเวนซื้อที่ดินเนี่ยก็เพราะว่า แต่ที่ไปรุกป่าเนี่ยแล้วไปออกโฉนดโดยมิชอบเนี่ยผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้กรมอุทยานและคนที่ไปทำพื้นที่เนี่ยเขาอธิบายความให้ฟังว่าไอ้เศรษฐีนีผู้หญิงจากภาคอีสานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าแม่เนี่ยลงไปกวานซื้อที่จังหวัดระนอง ไปออกพื้นที่โฉนดในป่า ทีนี้ชุมพรก็มีพังงาก็มี ทีนี้พอออกโฉนดเนี่ยนะครับ ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบเนี่ยทีนี้ก็คือหมายถึงว่าในพื้นที่โฉนด อ่า ก็สามารถตัดป่าได้ อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็ตัดป่าขายกันระเนระนาดภาพนี่ก็ปรากฏกันไปทั่วเนี่ยนะครับกรมป่าไม้ข้าราชการก็ปักหลักกันอยู่ที่ระนองเนี่ยไอ้เส้นทางแลนด์ปลิดไอ้ซื้อนี่หนักแล้วนะไอ้เก่งกำไรเนี่ยไอ้ที่รุกป่านี่คือความหายนะของชาติ ทีนี้ถามว่านี่นะครับ ว่าทำไมเรื่องนี้พอคิดแล้วนี่เขาต้องตั้งหลักเหมือนกันนะให้เวลาทางรองนายกเอกนิติไปศึกษา 90 วัน คือคนใต้ณขณะนี้เนี่ยเขาเห็นด้วยโดยที่ยังไม่รู้นะ คนบ้านผมนี่ก็น่ารักเหมือนกัน วัดใจแต่ว่าถ้ารู้ล่ะ เพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตามนะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มันก็ยังเป็นเรื่องเล็กอยู่ เพราะนี่นะครับเราสิงคโปร์เนี่ยวันนี้เนี่ย F35 เนี่ยมาเช่าแผ่นดินไทยในการจอดในการฝึกบินนะแล้วสองชาติที่ใช้ F35 ได้ก็คือสิงคโปร์และประเทศผู้ผลิตคือสหรัฐ อเมริกา อยู่ในบ้านเมืองไทยขึ้นถ้าขึ้นในแผ่นดินเราก็กดเราได้ทันทีเหมือนกันนะทีนี้กรณีเรื่องการขุดคลองเนี่ยเข้าสภานี่แทบไม่เคยผ่านหรอกเพราะนี่นะครับ พอทำท่าจะลงมติก็มีคนออกแรง ผมว่าณวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องคิดเพื่อประเทศของเราบ้าง อย่าคิดที่จะเป็นขี้ข้ามหาอำนาจไม่ว่าจะอเมริกา หรือจะเป็นจีนก็ตามไทยต้องเป็นไทย แล้วเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักนะครับของเราในทัพละมุอเมริกาก็คิดจะใช้นะครับอุทภเปาก็คิดใช้ แล้วเราอยู่ใกล้จีนเนี่ยนะครับมีสถานกงสุลที่เชียงใหม่เป็นภัยคุกคามเนี่ยกับจีนเนี่ยเวลาจะเดือดร้อนเนี่ยเรานี่เดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นการวางตนวางตัวของไทยเนี่ยจะต้องไม่ฝักใฝ่ชาติใดชาติหนึ่ง ครับ นะครับจะต้องยึดความเป็นชาติ ตรงนี้เนี่ยผมยังยืนยันรัฐบาลว่า ถ้าคุณต้องการจะพลิกโฉมต้องใส่คลองเข้าไป ถ้าไม่มีคลอง โอเค อย่าได้ริไปท เดี๋ยว ำ ผม นะครับ จะ เพราะมันไม่คุ้ม ได้เดี๋ยวผมขยายเพิ่มเติม หา เรื่ ย องของ นะ คลอง แล้วเราต้องแลกกับดินแดน300,000 ไร่จากการเวรคืนเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วมันมีรัฐซ้อนรัฐเกิดขึ้นมาเนี่ยคนที่มาลงทุนมันหวังที่เดียวก็คือเรื่องที่ดิน โอเค ทางออกสองฝั่งทะเลนะครับใครจะประเทศไหนมันจะหาได้เฉพาะพื้นที่ภาคใต้แต่ถ้ามันมีคลองขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มค่าไม่มีคลองอย่าได้ริบไปทำ โอเค อันนี้เรื่องของคลองนี่คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมจะขยายเพิ่มเติมนะฮะแต่ผมขออนุญาตกลับมาที่ประเด็นเรื่องของเศรษฐีนีจากภาคอีสานไปกว้านซื้อที่ดิน นี่เขารู้ตัวกันเสียด้วยครับแต่เพียงแต่มันยังดำเนินคดีกันไปไม่ถึงอะไอ้นี่ข้าราชการมานั่งเล่าผมฟังในคนลงพื้นที่ เดี๋ยวความหมายคือไปซื้อที่ดินแล้วก็ออกโฉนดโดยไม่ชอบ ไปซื้อป่าออก ไปซื้อ พื้นที่โฉนด ออกเป็นโฉนดได้ด้วย แล้วพอเป็นโฉนดเสร็จปุ๊บอ้าวโอ ก็ เค ตัดต้นไม้ในพื้นที่ป่า ไอ้ต้นไม้คือมันมีโฉนดแล้วนี่ก็เป็นที่ของฉัน ฉันก็ตัดต้นไม้ได้ ต่อไปก็จะเป็นที่โล่ง แล้วก็ อยู่แนวแลนด์ปิด อุ้ยแสดงว่าเขาต้องรู้ข้อมูลก่อนนะว่า ก็รู้ ไอ้แลนด์ อยู่ เบร แล้ว จะต้องมาตรงนี้ ก็รู้ใครก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็อย่างที่ผมว่าไง เขาเตรียมไว้แล้ว แต่เจ้าหน้าที่เขาไปดำเนินคดีอยู่นะต้องนึกดีแฟร์ๆนะกรมป่าไม้นี่ครับลงไปปักหลักกันที่นั่นก็แล้วกันนะ โอ้โห อันนี้ข้อมูลนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังกันต่อเอางี้ดีกว่าฮะเนื่องจากว่าโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องมีแง่มุมการศึกษา ครับ นะครับจริง ๆ มันมีมุมการศึกษาต่างๆ ออกมาก่อนที่จะมีการลงมือทำด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมครับมีรายงานของสภาพัฒน์และจุฬาทำร่วมกันนะครับเสร็จสิ้นเมื่อปี 2565 แล้วใช่ไหมอาจารย์โก้แล้วก็รายงานของสนข.ก็คือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมทำเสร็จนะฮะเมื่อปี 68 ปีที่แล้วที่ผ่านมา ปรากฏว่าผลออกมามันขัดแย้งกันนะฮะขัดแย้งกันนะฮะสองวิจัย 2 รายงานนี้นะครับเอา 2 ประเด็นแล้วกันประเด็นแรกก่อนนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของความคุ้มค่าและพฤติกรรมการเดินเรือ รายงานของสภาพัฒน์และจุฬาบอกว่าเวลาที่ประหยัดได้จากระยะทาง จะถูกหักล้างด้วยเวลาที่เสียไปกับการยกตู้ขึ้น ยกตู้ลง เดินรถไฟยกตู้ขึ้น ยกตู้ลงใส่เรืออีกฝั่งหนึ่ง เขาบอกว่ามันจะเสียเวลาตรงนั้นมันถูกหักล้างไปนั่นหมายความว่าลงช่องแคบมะละกามันจะเร็วกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าอันนี้คือสภาพัฒน์รายงานแต่ปรากฏว่ารายงานของสนข.มองแย้งบอกว่าแลนด์บริดจ์จะช่วยประหยัดเวลาได้ประมาณ 4-5 วันเมื่อเทียบกับการอ้อมช่องแคบมะละกาและมองว่าสายการเดินเรือจะเปลี่ยนมาใช้ของไทยเพื่อเลี่ยงความแออัดสรุปคือประหยัดเวลาได้ 4-5 วันนี่คือรายงานของสนข.อีกอันนึงคือจุฬากับสภาพัฒน์บอกมันไม่ใช่อาจารย์โก้วิเคราะห์หน่อยครับผมจะวิเคราะห์แบบนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมครับผมสอนสื่อสารทางการเมืองเคยพูดในรายการนี้ด้วยว่าการสอนของผมเนี่ยผมสอนให้เด็กจับโกหกทางการเมืองหรือว่าอย่าไปหลงกลภาครัฐอย่าไปหลงกลการเมืองอันนี้นะครับพูดตรงๆเลยว่าเมื่อเรามีการศึกษาที่มันแตกต่างกัน เราก็จะต้องไปดูว่าใครเป็นต้นทางของการศึกษาผมจะมองว่าการเมืองมีการปักธงไว้อยู่แล้วและถ้าคุณปักธงให้ศึกษาให้ผลลัพธ์ออกมาคุ้มศึกษายังไงมันก็ออกมาคุ้มถ้าปักธงให้ไม่คุ้มศึกษายังไงก็ออกมาให้ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ธงที่ปักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณากันเรามี2การศึกษาใช่ไหมครับฝั่งหนึ่งเป็นจุฬาลงกรณ์อีกฝั่งหนึ่งเป็นคมนาคมถามประชาชนคุณจะให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจจุฬาลงกรณ์หรือคมนาคมมากกว่ากันคมนาคมไม่ว่าจะเป็นภายใต้คุณพิพัฒน์หรือภายใต้คุณสุริยะประวัติทั้ง2ท่านนี้กับจุฬาลงกรณ์คุณจะเชื่อมั่นไว้ใจการศึกษาของใครมากกว่ากันเปรียบเทียบให้ง่ายๆนะถ้าผมกับคุณทินให้คำแนะนำในวิธีการจัดทรงผมคนดูจะเชื่อฟังใครมากกว่ากันก็มันมีตัวอย่างอื่นเยอะแยะไหมมันมีตัวอย่างจบไหม จัดทรงผมนี่ทำไมมันกระทบอะไรนิดนึงนะโอเคอันนี้คุณผู้ชมลองคิดดูก็ลองคิดดูนะครับคุณผู้ชมนี่คือประเด็นแรกนะคุณตู่มองยังไงเรื่องของความคุ้มค่าพฤติการเดินเรือนะครับกับ2รายงานที่มันออกมาต่างกันสภาพัฒน์ร่วมกับจุฬาทำผลวิจัยออกมาแบบนี้ส่วนของด้านของสนข.ออกมาอีกแบบหนึ่งนี่คือประเด็นแรกเท่านั้นยังมีประเด็นที่ผมจะหยิบยกขึ้นมานะคุณตู่นิดเดียวฮะก็คือรูปแบบการขนส่งสินค้ารายงานสภาพัฒน์จุฬาบอกว่าโมเดล transshipment ของไทยเกิดยากเพราะสิงคโปร์เป็นจุดตัดของเส้นทางเดินเรือทั่วโลกแต่แลนด์บริดจ์ต้องสร้างแรงจูงใจมหาศาลเลยเพื่อให้เรือแวะมาตรงนี้จอดทั้ง2ฝั่งด้วยนะครับต้องจอดทั้งระนองและจอดทั้งชุมพรนะครับซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับโครงสร้างโครงข่ายเดินเรือในโลกปัจจุบันทั้ง2ท่านมองยังไงในประเด็นนี้ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับและยังมีเรื่องของคลองเดี๋ยวให้2ท่านอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าคลองจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับเกมประเทศไทยหรือเปล่าพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามครับ
ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆเพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมาต่อครับคุณผู้ชมอยู่กับคุณตู่จตุพรแล้วก็อาจารย์โก้วรนัยนะครับคุณผู้ชมพี่ตู่เอาไปเข้าประเด็นเรื่องของที่มีการศึกษาออกมานะฮะก็2หน่วยงานอันแรกก็คือรายงานของสภาพัฒน์และจุฬาทำร่วมกันนะครับก็ทำศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Land Bridge เนี่ยตั้งแต่ปี 65 แล้วส่วนสนข.ก็คือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคมทำเสร็จเมื่อปีที่แล้วผลออกมามันแตกต่างกันนะครับประเด็นแรกอันที่อาจารย์โก้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของเรือนะฮะที่จะต้องมาจอดกับที่ท่าถูกต้องไหมฮะแล้วก็ขนย้ายกับเรือที่มันต้องอ้อมด้านล่างไปช่องแคบมะละกาสรุปสุดท้ายเนี่ยทั้งสองรายงานต่างกันเขาบอกว่าอันนึงประหยัดเวลากว่าอีกอันนึงบอกไม่ใช่ไม่ได้ประหยัดเวลากว่ามันเสียเวลากว่าเพราะต้องยกคอนเทนเนอร์ขึ้นลงพี่ตู่มองว่าตกลงจะเชื่อใครดีครับคือผมว่าเราเชื่อตัวเองก็ยังได้เลย ก็นั่งดูก็ออกนี่นะครับเราดูว่าหลักๆก็คือเรื่องที่ต้องใช้ประมาณคือการถมทะเลทั้งสองฝั่งนะครับที่เพิ่มเข้าไปและระยะที่เป็นท่าเรือ แต่ว่านี่นะครับความแออัดของมะละกาเนี่ยกับการมาต่อแถวเพื่อยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นลงเนี่ยไอ้ไหนมันจะโกลาหลมากกว่ากันเห็นไหมแล้วเวลาเรือเนี่ยครับมันล็อกมันอะไรมันตรงอยู่แล้วการขยับอะไรแต่ละอย่างสิ่งของเนี่ยมันเป็นปัญหาและนี่นะครับที่สำคัญความนิยมขณะนี้มันเงียบกริบคือถ้าคนมันเก็ตก็ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์สมัยคุณเศรษฐามันจบไปแล้วไอ้เรื่องแลนด์บริดจ์เพราะทุกคนก็นั่งคิดกันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางการไทยเองเนี่ยก็ต้องรู้ว่าที่ผ่านมาสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นชาติที่ไม่เห็นด้วยกับการขุดคลองคอคอดกระและเขาใช้วิธีเนี่ยนะครับผ่านคนไทยมาต่อต้านมาคัดค้านเนี่ยกันเป็นหลักแต่จนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับถ้าเรายังเดินในสิ่งเนี่ยที่จะพูดง่ายๆว่าไม่ได้สร้างอนาคตแต่จะสร้างปัญหาเหมือนโครงการโฮปเวลในขณะชื่อแห่งความหวังแล้วนะยังทำแบบไม่เสร็จไปเซ็นสัญญาวันเกิดของรัฐมนตรีเราก็มีตอม่อเนี่ย
นะครับแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะรื้อออกด้วยประจานกันอยู่ทุกวันเนี้ย อ้าวคุณตู่มองว่าถ้าแลนบริดจ์ทำจะเป็นอย่างนี้เหรอจะเป็นอนุสาวรีย์ของความหายนะอย่างนี้เหร ก็ อครับ เซาเทิร์นซีบอร์ดก็ถนนก็เห็นอยู่นะครับก็เวรคืนพื้นที่เกาะกลางใหญ่โตก็ถนนเนี่ยนะครับคนยังใช้ไม่ถนนยังโล่งเลยเอาแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเมื่อบอกอยู่แล้วว่านะครับว่าไอ้เรื่องระบบท่อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแลนบริดจ์หรอกท่อเนี่ยมันไปทั่วประเทศไทยอยู่แล้วต่อนิดเดียวก็ได้เอาท่าเรือตรงไหนเรื่องน้ำมันเนี่ย ครับ นะครับมันผ่านไปจุดไหนก็ได้เพราะระบบท่อนี่ทำกันทั้งประเทศอยู่แล้วแต่ว่าหลักนี่นะครับคือผมมองไม่เห็นว่ามันจะไปสู้ไปเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ทางเศรษฐกิจของโลกได้ยังไงจูงใจให้คนมาใช้ไม่ได้เลยเหรอครับเพราะว่าสนขออภัยสนขเนี่ยบอกว่าเราสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจเป็นศูนย์กลางการถ่ายสินค้าระดับโลกเหมือนสิงคโปร์ได้โดยอ้างว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะทำให้การยกขนสินค้าทำได้รวดเร็วมากก็นี่ไง 20,000 ตู้เอา 20,000 ตู้เอารถไฟเนี่ยนะครับต่อหนึ่งเรือเนี่ย100 ถึง 200 ขบวนอย่างนี้ไหวเอาเห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับกับการเพิ่มอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่เพิ่มคลองอย่าคิดต่ำเสียเวลาเปล่านะครับเสียไปเวรคืนพื้นที่นะครับเพราะว่าไอ้ถนนไอ้เชื่อมเนี่ยเหมือนเราไปถ้าชุมพรระนองแยกปฐมพรเนี่ยก็เชื่อมกันอยู่แล้วก็ยังไปได้ปกติถนนก็ว่าผมไม่เคยเห็นว่าจะติดสักครั้งเดียวครับนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยไอ้ที่300,000 ไร่ต่างหากอันนี้มากกว่าไอ้ตรงนี้คือชนวนไอ้นี่ภูมิรัฐศาสตร์ไม่ว่ายกให้ชาติไหนเนี่ยสร้างความชิบหายกับประเทศไทยแทบทั้งสิ้นใช้คำนี้เลยก็99 ปียิ่งกว่าฮ่องกงซะอีกนะฮ่องกงมันเป็นเกาะไอ้นี่2 ฝั่งทะเลเนี่ยครับสมมุติว่ามันยอมไปจ่ายค่าโง่ไอ้แลนไอ้ตรงไอ้สร้างแลนปิดแต่ว่าไอ้ที่300,000 ไร่เนี่ย2 ฝั่งทะเลจะหาที่ไหนในโลกไอ้นั่นเลยนะครับคือความอันตรายของชาติวันนี้เนี่ยครับชาติที่ไปรุกเรื่องที่ดินเนี่ยนะครับซื้อที่ดินคืบคลานกันมาเนี่ยและประเทศไทยยังไม่หือไม่อือเนี่ยแต่ว่าในนั้นระดับเกาะระดับอำเภอแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับระดับภูมิภาค2 ทะเลนะครับแล้วสมมติว่าทำสัญญาแรก50 ปีต่อได้เนี่ยนะครับต่อได้อีก49แล้ววันนั้นเรามีปัญญาทำอะไรกันบ้างอะเราอยู่ดีๆเหมือนยกเนี่ยนะครับยกชาติให้กับเขาแล้วถามว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้ามีคลองเนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่ก็ควบคุมเสียอย่างน้อยที่สุดนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศแต่ถ้าลำพังแค่นี้ก็รู้ว่าไอ้นั่นในหน้าฉากเขาต้องการที่นะครับไม่ว่าต่างชาติไหนจะมาลงทุนเพราะว่าไอ้ชาติข้างหน้ากับไอ้ชาติข้างหลังเนี่ยไอ้ชาติข้างหลังเนี่ยมันน่ากลัวว่าชาติข้างหน้าชาติข้างหน้าเช่นว่าชาตินี้เข้ามาได้สัมปทานนะครับและชาติข้างหลังประกอบโดยใครบ้างที่จะบริหารที่ไอ้300,000 ไร่อันเนี้ยไอ้นี่คือความอันตรายของประเทศไทยอาจารย์โก้เห็นด้วยไหมเรื่องของประเด็นที่ดิน300,000 ไร่ที่จะมีการเวรคืนแล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อยเป็นสัมปทาน99 ปีแล้วกันเพราะมันคือ50 ปีบวก49 ปีคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงถ้าเราจะทำเรื่องนี้จริงถ้าเราจะทำ land bridge จริงไม่ว่าที่ดินไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมมองว่าจะต้องคนไทยเป็นเจ้าของคนไทยต้องเป็นเจ้าของไม่ใช่ต่างชาติเป็นเจ้าของเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเรามันก็เป็นที่ดินของเราถ้าคนไทยไม่ใช่เป็นเจ้าของต่างชาติก็จะตัดตวงผลประโยชน์ไปสิ้นเชิงเพราะว่าขอสรุปนิดนึงนะครับว่าไอ้ land bridge เนี่ยท้ายสุดแล้วประเทศไทยของเราเป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งผลประโยชน์มันเข้าจีนเต็มๆนะครับในเมื่อผลประโยชน์มันเข้าจีนเต็มๆด้วยการมีเส้นทางที่ปลอดจากทัพเรือสหรัฐเนี่ยคำถามของเราก็คือว่าเราจะตักตวงผลประโยชน์จากจีนคืนมาได้ยังไงขาดดุลการค้ากับจีนมหาศาลเราปรับได้ไหมปัญหาทุนศูนย์เหรียญเราปรับได้ไหมประเด็นอื่นๆมากมายก่ายกองเนี่ยเราไปต่อรองเดียวกับจีนได้ไหมเพื่อที่จะตักตวงผลประโยชน์กลับมาเพราะว่า Land Bridge นี้มันไม่ได้มีประโยชน์กับญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรืออะไรสักอย่างมันเป็นประโยชน์ต่อจีนล้วนๆเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ผมอยากจะให้ทางรัฐบาลพิจารณาแล้วก็เดียวมาให้ได้เพราะว่านี่คือเส้นทางสายใหม่ของจีนยุทธศาสตร์ของจีนเท่านั้นเองคืออาจารย์ก็ไม่ได้ติดที่เราจะทำแต่เราต้องได้ประโยชน์สูงสุดถูกต้องไหมไม่ใช่ในลักษณะแบบนี้ที่มองไปแล้วรู้สึกว่าเราจะเสียประโยชน์หลายด้านเลยพูดว่าไม่ติดที่จะทำไม่ได้พูดว่าถ้าจะทำถ้าจะทำโอเคห้ามไม่ได้หยุดไม่ได้ถ้าจะทำก็ควรที่จะทำให้ผลประโยชน์มันหวนคืนเข้ากลับสู่เราไม่ใช่ผลประโยชน์เข้าแต่จีนกับกลุ่มคนที่กว้านซื้อที่ดินแถวนั้นไว้แล้วให้ผลประโยชน์มันเข้าสู่ประเทศโดยรวมเข้าสู่ประชาชนโดยรวมเพราะฉะนั้นมิติธุรกิจเศรษฐกิจอื่นๆเราต้องเจรจามาเป็นแพ็กเกจคุณผู้ชมครับยังมีเรื่องของคลองอยู่นะทั้งสองท่านก็มองเห็นตรงกันว่า
ถ้าทำเป็นคลองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่าใช่ไหมพี่ตู่แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคลองเดี๋ยวจะพูดนะฮะแต่ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณทำคลองเนี่ยถ้าคุณแบ่งแยกดินแดนไปเลยเพราะว่าไอ้คลองข้อกาดที่เราเคยพูดกันมันอย่างยาวนานเนี่ยก็ถูกตีตกตลอดถูกต้องไหมครับแล้วถ้าสมมติทั้งสองท่านเห็นว่าถ้าทำเป็นคลองเนี่ยมันดีกว่านะอ้าวแล้วทั้งสองท่านจะตอบคำถามยังไงฮะว่านี่ไม่เป็นการแบ่งแยกดินแดนคุณผู้ชมสแกน QR Code ตอนนี้นะครับไปที่เทเลวิชั่นใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับถามว่า Land Bridge มันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีเดี๋ยวมาฟังกันต่อในเรื่องของข้อดีของLand Bridge ในออนไลน์คุณผู้ชมไปตอนนี้นะฮะส่วนทางทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะฮะเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับ สวัสดีครับ ขอณลาไปก่อนครับเจอกันในถกไม่เถียงครับออนไลน์สวัสดีครับสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่ครับ สนขผมจำเป็นสนขตลอดเลยสนขอันที่เท่าไหร่พี่จะเดินทางวันนั้นจะอยู่ต่างจังหวัดเรารายการอะไรนะของไอ้ต้นอ่ะมันน่าจะมาไม่ทันพี่ไปเผาที่นครศรีธรรมราชดูกันอื่นเนาะร้านใหญ่ครับดีครับพี่ตู่คือเรื่องนี้เรื่องเดียวกันเปล่าเห็นดิจันออกมาเผยกระบวนการกินปลาละนองตัวละครที่หนึ่งเขาเรียกอาม่าเนี่ยคือคนเดียวกันเขาเรียกอาม่าโอเคไปด้วยดิจันพร้อมไหมครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะเรามีโหวตด้วยเนี่ยวันนี้ใช่ไหมโอเค99 ปีพี่ตู่จะเป็นอะไร50 ปีเราก็ไม่อยู่กันแล้วจะกังวลทำไมนี่นู่นไงตอนที่จะทำอะไรนะแลนด์ไอ้บอลอ่ะคาสิโนอะไรหลังจากนั้นก็จะเลิกแล้วก็ไปทำบ้านให้กับคนจนเมื่อครบ99 ปีแล้วไม่ใช่ไอ้สร้างคอนโดขาย99 ปีหลังจากนั้นครบ99 ปีจะไปสร้างบ้านให้กับคนจนคนพูดก็ไม่อยู่คนฟังก็ไม่อยู่ตายกันหมดตายกันหมดที่บ่ายหมดพร้อมไหมนับมาครับ5 4 3 2เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับทั้งสองท่านเลยนะฮะคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับอาจารย์วรนัยวณิชการนะฮะอาจารย์โก้อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะโหวตกันหน่อยนะครับแหมช่วงหลังๆเราไม่ค่อยมีโหวตนะแต่ตอนนี้เรามีแล้วนะวันนี้เรามีนะครับคุณเห็นด้วยกับโครงการ Land Bridge หรือไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกดเข้ามานะฮะคุณผู้ชมตอนนี้โหวตก็ประมาณสัก1,000 กว่าโหวตนะฮะคุณผู้ชมเราห่างหายจากการโหวตไปพักใหญ่ๆเลยเนาะทีมงานฮะดีฮะอยากจะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับที่อยากให้โหวตเพราะอะไรไหมฮะเพราะมันมีนิด้าโพลออกมาคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะนิด้าโพลเดี๋ยวมาไล่กันนิดนึงสั้นๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อนะฮะนิด้าโพลอยู่ตรงไหนเอ่ย นิด้าโพลคนใต้กว่าครึ่งหนึ่งเข้าใจโครงการ Land Bridge เพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่เห็นด้วยนะฮะนิด้าโพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องคนใต้ว่าไงโครงการ Land Bridge จะมาแล้วโดยเป็นการสำรวจระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 เมษายนนะครับจำนวนทั้งสิ้น 1,455 หน่วยตัวอย่าง ซึ่งเมื่อถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการ Land Bridge พบว่าร้อยละ 34.21 ระบุว่าเห็นด้วยมาก 34.21 เห็นด้วยมากนะครับ 33.01
เห็นค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ เท่ากับว่าฝั่งของเห็นด้วยเนี่ยประมาณ 67% เลยนะฮะฝั่งของเห็นด้วยนี่คือ 67% เลยนะครับไม่ค่อยเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนี่ยรองลงมานะฮะอยู่ประมาณสัก20กว่าโทษนะฮะ30กว่าเปอร์เซ็นต์แต่มันก็มีคำถามกันขึ้นมานะครับว่าที่เห็นด้วยมากอะครับเหล่านี้ฮะทั้งหมดเนี่ยตัวอย่าง1,000 กว่าตัวอย่างเนี่ยปรากฏไปถามว่าคุณเข้าใจเกี่ยวกับแลนด์บริดจ์มากน้อยแค่ไหนมีไหมเนี่ยโครงการแลนด์บริดจ์จะมาแล้วการเคยได้ยินและความเข้าใจของคนใต้เกี่ยวกับโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน 54.43% บอกเคยได้ยินแต่เข้าใจเพียงเล็กน้อยพี่ตุ้มเขาเคยได้ยินนะแต่เข้าใจเพียงเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยนี่คือสำหรับผมคือไม่พอเพราะมันเพียงเล็กน้อยไง 26.67% บอกว่าเคยได้ยินและพอจะเข้าใจบ้างนะพอจะเข้าใจนะพี่ตู่อาจารย์โก้10% เคยได้ยินและเข้าใจดีมากเกี่ยวกับโครงการนั่นหมายความว่ามีจาก100 คนมีแค่ประมาณ10 คนที่เข้าใจดีมากเกี่ยวกับโครงการที่เหลือคือผมอนุมานได้เลยว่าเข้าใจน้อยคือไม่ค่อยเข้าใจเลยแต่ 67% เห็นด้วยมันย้อนแย้งในข้อมูลนิดนึงผมก็เลยเดี๋ยวก่อนนะคนสุราษฎร์อย่างพี่พอเห็นแบบนี้คือมันเกิดอะไรขึ้นกับโพลเนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าคือคนใต้เนี่ยก็คือไม่เข้าใจแต่เห็นด้วยนะเพราะมันต้องวิเคราะห์ลงไปลึกนิดนึงนะผมว่าเมื่อความจริงปรากฏเนี่ยมันคือความอันตรายนะคือความเป็นคนปากใต้เนี่ยนิสัยเป็นคนใจถึงนะครับก็คืออยากจะเห็นสิ่งที่เกิดจะเป็นประโยชน์กับภูมิภาคกับประเทศแต่ว่าถ้าปรากฏในวันข้างหน้าเนี่ยความจริงที่เขารับรู้ภายหลังเนี่ยเหมือนแทนทัลลัมที่ภูเก็ตท้ายที่สุดก็ต้องเผาโรงงานทิ้งเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องแลนด์บริดจ์ก็เฉกเช่นเดียวกันคือผมก็เชื่อว่านะครับขณะนี้คนที่มีความเห็นแย้งเห็นต่างนี่ก็เริ่มมากกันพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับที่ผมอยากจะมองว่ารัฐที่ใช้เวลา90 วันเนี่ยจะต้องฟังความและก็ศึกษาให้ครบทุกมิติโครงการนี้นะครับถ้ามันง่ายก็คงจบตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับเพราะฉะนั้นมันเรื่องมันยากมันไม่ง่ายตามที่คิดหรอกเพราะมันมีหลากหลายแง่มุมมากคือณวันนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยเราเองเนี่ยนะครับผมอาจจะเห็นต่างกันนิดเรื่องสหรัฐอเมริกากับจีนเราอาจจะมีปัญหาเรื่องลงจีนนะครับเรื่องผลไม้แต่ต้องกระทรวงพาณิชย์ต้องไปจัดการแต่เรื่องความมั่นคงในหน้าวิตกไฟบินอเมริกาเจตนาบินลงที่กระบี่100 กว่าไฟนะขณะที่เขารบกับอิหร่านอยู่นะประเทศเราปล่อยอิสราเอลเนี่ยนะครับอำเภอปายสมุยพังงานภูเก็ตเป็นจำนวนมากนะครับและเทียบปริมาณ 400,000 เราเท่ากับมีทหารของอิสราเอลมากกว่าทหารไทยในแผ่นดินไทยแล้วทัพละมุเนี่ยนะครับเขาก็สามารถใช้ได้เรามีสัญญาตั้งแต่ไมตรีการพาณิชย์ฉบับที่2จัดแม็กรวมกระทั่งอินโดแปซิฟิกนะครับไอ้นั่นที่ว่าเราแทบจะว่าอเมริกาจะใช้พื้นที่ตรงไหนของไทยก็ได้แต่เราอยู่ใกล้จีนนะครับบทเรียนสงครามโลกครั้งที่2ถ้าเราไม่บาลานซ์ในเชิงอำนาจนะครับคือผมไม่เห็นด้วยว่าเราจะต้องไปกลัวชาติใดชาติหนึ่งหรือเข้าข้างชาติใดชาติหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอนาคตนะถ้าเราเลือกทิศทางได้ถูกนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าจีนจะได้สัมปทานหรือเปล่ากันเสียด้วยซ้ำแต่ความจริงเนี่ยนะครับถ้าเรามีปัญญาเนี่ยมันก็เป็นของเราเหมือนเนี่ยนะครับแหล่งพลังงานไทยกัมพูชาเนี่ยมูลค่าเนี่ยครับมากที่สุดโครงการมากที่สุดที่ของประเทศไทยก็ยกให้สหรัฐทำไมสหรัฐยกให้ได้แต่ว่าความเห็นของผมไม่ควรยกให้ใครนะครับแต่ว่านะครับเมื่อโครงการมันใหญ่ขนาดนี้นะครับประเทศจะมีวิธีการบริหารการจัดการอย่างไร ถ้ามันมีปัญหาในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เราก็ควรทำเสียเองแต่ใช้วิธีเงินกู้จะส่งแต่ว่าไม่ใช่ลักษณะแลนด์บริดจ์ถ้ามีคลองมันมีจุดค้มทุนอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นจะต้องไม่มีการแลกกับแผ่นดินคือประเทศไทยนั้นเนี่ยครับเราดูหนังฮอลลีวูดเยอะไปก็คือหมายความว่านี่นะครับคือนี่ไงการเรียนการศึกษาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่ว่านี่นะครับลองดูหลักคิดของนะครับของอเมริกันกับอิหร่านเห็นไหมคือชาติที่มีอุดมการณ์เนี่ยครับเราควรที่จะคิดแนวทางกันดูเวียดนามแม้กระทั่งดูอิหร่าน
ว่าถ้าเขาจะทิ้งไอ้นิวเคลียร์เนี่ยคนจะไปยืนกลางท้องถนนหรือเปล่าล่ะนะครับคือณวันนี้เนี่ยนะครับจุดนี้การที่เราตัดสินล่าช้าเนี่ยสิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่พัฒนาของเรานี่ด้อยพัฒนาและกำลังจะโคตรด้อยพัฒนาไปถึงจุดเนี่ยนะครับที่ค่าเฉลี่ย GDP เนี่ยตามหลังเนี่ยนะครับตามหลังลาวเขมรแล้วนะครับ อันนี้ไง เวียดนามเนี่ย เขาก็เลยอ้างว่า Land Bridge นี่ นี่ ไง จะสามารถเพิ่ม GDP จาก 2% เป็น 10%ได้ไงที่เขา นี่ไง ทำการศึกษา ถ้าลำพังเฉพาะเนี้นะครับมันไม่สำเร็จแต่ถ้ามีคลองเนี่ยที่ผมบอกไง โอเค นะครับถ้าคือไอ้ของเดิมนี่ก็มีนะครับแต่ว่าเราเนี่ยตัดสินใจอะไรของเรานี่คืออเมริกาใช้ทับละมุได้อยู่แล้วถ้าอยากจะมาใช้เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่นะอูตะเภาก็แอบใช้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลักที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปกลัวจีนนะครับและควรเนี่ยนะครับถ้าจะระมัดระวังเรายิ่งจะต้องสร้างบาลานซ์เพราะนี่นะครับถ้าเราปล่อยอเมริกาเพ่นพ่านในเราชาติเดียวเนี่ยเราอยู่ใกล้จีนนะกงสุลเชียงใหม่เรายอมให้เขาขนาดที่ว่าเวลาเขาซัดมาเนี่ยนะครับเขาซัดที่เชียงใหม่เขาไม่ได้ซัดไปที่อเมริกานะคือผมอยากให้บาลานซ์ในเชิงอำนาจคือผมเนี่ยนะครับขนาดฟาดฟันกันเนี่ยนะสถานทูตใดสถานทูตหนึ่งนะครับบางสถานทูตที่เป็นคู่กรณีชวนผมเนี่ยผมบอกไม่ได้ผมจุดยืนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เห็นว่าในกรณีนี้เนี่ยไม่อยากให้มองในเชิงว่าเป็นเรื่องจีนเรื่องสหรัฐเพราะไอ้คนที่จะเอาเนี่ยนะครับไอ้แลนด์ปลิดนะครับมันจะเป็นอีกชาติหนึ่งหน้าฉากหลังฉากกลายเป็นอีกชาติหนึ่ง แสดงว่ามองว่าคนที่จะมาพัฒนาโครงการอาจจะไม่ใช่จีน ถูกต้อง โอเค นะครับเพราะว่านะครับก็เห็นในชาติก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสมัยยุคเนี่ยนะครับยุคพลเอกประยุทธ์ต่อยุคก่อนหลังจากนั้นยังไม่ได้ยินจีนเขาพูดเรื่องคลองแต่ว่าถ้าเราทำครบถ้วนเนี่ยนะครับทำทุกอย่างเลยนะครับและสร้างในคราวเดียวกัน และขณะเดียวกันนั้นก็ล็อกในการครอบครองในกฎเกณฑ์กติกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ไม่ให้การมาสร้างรัฐซ้อนรัฐ ไม่ และ เสีย ค แผ่ น นดิน ไทยคนไทยเป็นพลเมืองชั้นสองไอ้นี่น่ากลัวมากกว่าอีกนะครับแลนด์บริดจ์ถ้ามันมีที่ซุกที่เนี่ย โอเค นะครับมันหนักยิ่งกว่าขุดคลองแบ่งซะอีกนะ โอเคอาจารย์ก็มองไงประเด็นของคนที่จะมาลงทุนตอนแรกที่อาจารย์ก็บอกให้เนี่ยมันคือผลประโยชน์ของจีนถูกต้องไหมครับเขาจะได้ประโยชน์สูงสุดอย่างว่าผลประโยชน์เขาจะได้ประโยชน์สูงสุดจากตรงนี้นั่นหมายความว่าเราก็จะมองว่าไอ้คนที่จะมาลงทุนแลนด์บริดจ์จริงๆเนี่ยละ1 ล้านบาทเนี่ยน่าจะเป็นจีนมากกว่าประเทศอื่นๆแต่คุณตู่มองว่า ยังไม่รู้ใคร ยังไม่รู้ว่าใครอ่ะ คือณตอนนี้ก็คือว่าการพยายามที่จะไปชักชวนเอกชนมาลงทุนคุณเศรษฐาทำตั้งแต่ตอนเป็นนายกแล้วเพียงแต่ว่ายังชักชวนใครไม่ได้ณตอนนี้ถามว่าจะไปชักชวนใครได้บ้างมันคงยากโดยเฉพาะเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่พ้นกู้จากประเทศจีนนี่แหละ สุดท้ายจะไปจบตรงนั้น กู้จากบริกนี่แหละเพราะว่าจีนเป็นผู้เดียวที่มีเงินที่จะให้กู้และจะยินยอมปล่อยให้กู้เพราะฉะนั้นถ้าหาเอกชนมาลงทุนไม่ได้ก็จะไปตรงนั้นแต่ถ้าหาเอกชนลงทุนได้ก่อนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เอกชนตรงนั้นมาจากไหนเป็นใครตอนนี้เราก็ไม่มีใครรู้แต่เงินมันจะต้องมาจากไหนสักแห่งคือขณะที่เรายอมอเมริกาทุกเรื่องในจีนเนี่ยเรามาตั้งเงื่อนไขเห็นนะคือเราไม่ควรจะยอมใครนะเห็นไหมคือความเป็นไทยเนี่ยคือผมกลัวกองเชียร์สหรัฐนะจะลากศึกเข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วก็เห็นนะครับสุดท้ายเวลามีเรื่องตอนสงครามเวียดนามเวลามันทิ้งไทยในทุเรศที่สุดนะเวียดนามมาประชิดนะแล้วแต่ถ้าจีนไม่ไปเปิดศึกสงครามสั่งสอนเปิดศึกที่ชายแดนเวียดนามนะครับตอนนั้นลูกผู้นำเขาตายด้วยนะเห็นไหมเขาแลกให้กับประเทศไทยคือผมอยากเห็นว่าวันนี้บทเรียนเรื่องสงครามเวียดนามในไทยก็ต้องนึกเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่เขาจะทิ้งเนี่ยนะครับเขาไม่หันหลังกันเสียด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่มันบาลานซ์กันเนี่ยคือผมก็มองเห็นว่านี่นะครับโครงการนี้ถึงขนาดคือถ้ามันไม่ครบเครื่องไปกู้นี่ผมว่าไม่มีใครกล้าทำโอเคแต่ว่ายกเว้นว่านี่นะครับไอ้ขุดคลองเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดของการแข่งขันและของเดิมเขามีเติมคลองเข้าไปนะครับและขนาดเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับไอ้พื้นที่ป่าก็ต้องจัดการนะไอ้ที่รุกป่าอะไรกันทั้งหลายก็ต้องทำให้เห็นกันนะครับแต่ว่าหลักคิดของเราเนี่ยต้องไม่อิงกับมหาอำนาจชาติใดชาติหนึ่งนะครับเพราะไอ้ที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันหนักอยู่แล้วอาจารย์ก็เสริมตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะถามเรื่องของคลองต่อเลยเพราะเดี๋ยวไปคลองต่อเลยก็คือผมเห็นด้วยกับคุณจตุพรมันต้องบาลานซ์ทีนี้ไอ้แลนด์บริดจ์เนี่ยมันเข้าทางจีนมากเกินไปบาลานซ์คืออะไรบาลานซ์ก็คือคลองนี่แหละการขุดคลองเริ่มต้นมันเป็นภูมิปัญญาชาวไทยอยู่แล้วตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ใช่ไหมครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกชาติบนโลกใบนี้เข้าใจว่ามันสำคัญขนาดไหนเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2อังกฤษบังคับให้เราเซ็นสัญญาห้ามขุดคลองเพราะอะไรเพราะสมัยนั้นอังกฤษ
สิงคโปร์มาเลเซียเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่อังกฤษได้ประโยชน์จากการเดินเรือผ่านช่องแคบมาลักกะเพราะฉะนั้นเขาถึงให้เราเซ็นสัญญาเขารู้ว่ามันสำคัญขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าเรามาขุดคลองณตอนนี้นะครับมันคืออะไรประการแรกต้องบอกเลยเม็ดเงินลงทุนการกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ได้ไปย่อยไปกว่าแลนด์บริดจ์นั่นแหละมันกระทบทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพูดอย่างแฟร์เลยว่าถ้านักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบอกว่าไม่ทำมันจะกระทบสิ่งแวดล้อมก็โอเคไม่ทำอะไรได้ผมไม่ใช่เจ้าของโครงการและสมมุติว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งพูดว่าห้ามทำขุดคลองแล้วดินแดนภาคใต้เนี่ยอันวาอิบราฮิมจะยกทัพมาเลเซียมายึดผมก็ไม่เถียงเพราะเหนื่อยที่จะเถียงว่ามาเลเซียจะมาบุกยึดแต่ถ้าสมมติทำแล้วมันคืออะไรหนึ่งมันคือบาลานซ์ทีนี้มันไม่ใช่แค่ยกคลองขึ้นและขึ้นรถไปจีนแล้วทีนี้มันเป็นคลองเพราะฉะนั้นทุกชาติมาได้โดยไม่ต้องสนว่ายกขึ้นยกลงมันเอื้อได้ทั้งฝั่งจีนมันเอื้อได้ทั้งทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีใต้ทั้งไต้หวันและทั้งอเมริกาและสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้พิจารณาดูบนโลกใบนี้เรามีคลอง2คลองที่เป็นเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญมากนั่นก็คือคลองปานามากับคลองสุเอซผมจะเล่าให้ฟังคลองปานามาเนี่ยถ้าเราทำอย่างปานามาเราจะเป็นขี้ข้าเพราะว่าอะไรปานามาเนี่ยโดนสหรัฐตบซ้ายตบขวาตลอดเวลาแต่ก่อนบริษัทของฮ่องกงจีนฮัตชินสันเป็นผู้บริหารทรัมป์ไม่ชอบทรัมป์มาบีบเตะออกไปเลยเอาบริษัทของยุโรปมาบริหารแทนแต่เบื้องหลังของบริษัทยุโรปนั่นก็คือบริษัท Blackwell บริษัทระดมทุนขนาดใหญ่ของสหรัฐที่เคยมาในประเทศไทยมาคุยเรื่องการตั้ง Data Center นะครับนี่คือตัวอย่างของปานามาคานาลที่โดนสหรัฐคุมตลอดเวลากระดิกไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณก็นั่งเฉยๆรับกำไรไปแต่ตรงกันข้ามก็คือคลองสุเอซคลองสุเอซอียิปต์เขาไม่ได้แค่ทำเงินจากการเก็บค่าทางผ่านนะครับเขาใช้คลองสุเอซเป็นยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศระดับโลกการมีคลองสุเอซของอียิปต์เนี่ยสหรัฐให้เงินกองทัพอียิปต์ปีละ 1.3 ถึง 1.5 พันล้าน US ดอลลาร์เพียงแค่ว่าอย่าปิดคลองนะเปิดไว้นะแค่นั้นเองเงินนี้มาเงินให้กองทัพอียิปต์เพื่อที่จะไปซื้ออาวุธสหรัฐมันก็วินวินอียิปต์ก็ได้อาวุธสหรัฐแทบที่เรียกว่าฟรีถ้าจะมีเงินทอนก็เอาเข้ากระเป๋าไปแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ต้องมายุ่งกับงบประมาณแผ่นดินไม่ต้องมายุ่งกับเงินของประชาชนจะซื้ออะไรก็ซื้อไปเงินสหรัฐให้มาทุกปีนั่นคือการต่อรองของการมีจุดยุทธศาสตร์ของโลกอยู่ในมืออันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือบริษัทไม่ว่าสหรัฐหรือ EU เนี่ยมาลงทุนในอียิปต์มากมายก่ายกองเพียงเพราะว่าเขาถือยุทธศาสตร์อันนี้ไว้ในมือยกอีกตัวอย่างหนึ่งวิกฤตสุเอซปี 1956 อิสราเอลฝรั่งเศสอังกฤษพร้อมใจกันจะบุกอียิปต์แหลมไซนายแต่บุกไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์ของอเมริกาบอกเฮ้ยห้ามนะถอยไปอย่ายุ่งกับคลองสุเอซทุกคนก็ถอยไปหมดนี่คืออำนาจของอียิปต์ถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งจีนก็หงออียิปต์จีนก็ต้องลงทุนในอียิปต์มากมายก่ายกองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฮ้ยต้องเปิดคลองให้เรือของฉันนะในสหประชาชาติเขาเป็นที่รู้กันว่าองครักษ์พิทักษ์อียิปต์ที่ตัวใหญ่ที่สุดก็คือจีนไม่ว่าเรื่องอะไรจีนพิทักษ์อียิปต์หมดแม้กระทั่งเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนจีนก็พิทักษ์อียิปต์เพราะอะไรครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คืออียิปต์คุมจุดยุทธศาสตร์เส้นทางการค้าระดับโลกไว้ในมือก็คือคลองสุเอซและสามารถเจรจาต่อรองเล่นเกมเป็นที่จะตักตวงผลประโยชน์ได้ทั้งจากสหรัฐและทั้งจากจีนไม่ได้เป็นขี้ข้าใครและไม่ต้องอิงข้างไหนเราอยากจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราจะเล่นเราก็ควรเป็นอย่างนั้นถ้าเราเล่นไม่เป็นถ้าเราเล่นไม่เป็นเราก็เป็นแบบปานามาแค่นั่งรับส่วนแบ่งเฉยๆถ้ามีส่วนแบ่งจะมาให้แต่ถ้าเราเล่นเป็นมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีจุดยุทธศาสตร์เส้นทางการค้าทางทะเลระดับโลกอันหนึ่งอยู่ในมือแน่นอนมันไม่เท่าคลองสุเอซเพราะตรงนั้นเขามีที่เดียวตรงนี้มันจะมีมาลากาด้วยมันจะไม่ใหญ่เท่าอำนาจต่อรองจะไม่เท่าแต่มันก็จะมีอย่างมหาศาลและลองคิดดูผลประโยชน์มันไม่ใช่แค่เก็บค่าทางผ่านนะครับมันคืออำนาจการต่อรองบนเวทีโลกคิดดูถ้าอียิปต์ได้จากทั้งสหรัฐกับจีนขนาดนั้นสมมุติว่ากัมพูชาจะท้าเราไปศาลโลกแต่ถ้าเรามีคลองนี้อยู่ในมือไปสิไปไหมล่ะไปไหมล่ะสหรัฐจะเข้าข้างใครจีนจะเข้าข้างใครไปไหมล่ะมันคืออำนาจต่อรองนี่คือเกมมหาอำนาจนี่คือเกมภูมิรัฐศาสตร์ถ้าเราทำตรงนี้เราดีดประเทศของตัวเราเองเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ถ้าเราเล่นเป็นนั่นหมายความว่าต้องมีคลอง
ถ้าสมมุติเกิดจะตอบคำถามเดี๋ยวผมถามคุณตู่ด้วยนะฮะว่าตอบคำถามว่าตกลงนี่มันคือการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่า แบ่งสิครับ และก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรก ถ้าแบ่งนี้ก็เท่ากับให้คุณเสียดินแดนหมายถึงว่ามันแบ่งเป็น2ประเทศได้ยังไงถ้าเรากลัวว่าอันวาอิบราฮิมจะยกทัพมาเลเซียขึ้นมายึดดินแดนภาคใต้ก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับ ถ้าเราคิดได้แค่นี้ ผมไม่ใช่เป็นคนที่บอกว่าจะทำหรือไม่ทำ เข้าใจผมแค่แชร์ข้อมูลคุณตู่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์โก้อธิ คื บาย อหลักเนี่ยนะครับก็คือว่าการที่เราตัดสินใจช้าไม่ขุดคลอง เราไปสร้างความมั่งคั่งให้กับสิงคโปร์ให้กับอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ถูกกล่าวอ้างเหตุผลที่โง่ที่สุดเรื่องการแบ่งแยกดินแดน โอเค เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าจุดพื้นที่ห่างกันเนี่ยนะครับอินโดฟิลิปปินส์แม้กระทั่งมาเลเขาไม่หนักกว่าเรานะครับในแต่ละจุดนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการแบ่งแยกดินแดนเป็นเหตุผลที่โง่ให้กับประเทศที่ฉลาดกว่ามันปั่นหัวคุณตู่มองนี่คือก็โดนปั่นหัวเพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือการเสียดินแดนสมเด็จพระนารายณ์รัชกาลที่1รัชกาลที่4แต่ละรัชกาลที่แต่ยุคละสมัยเนี่ยทำไมเขาคิดจะทำเรื่องนี้กันมาโดยตลอดล่ะแต่ไม่สำเร็จสักทีอย่างนี้มันไม่สำเร็จง่ายมันก็มีเหตุกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้ามันมีปัญหาว่าถ้าขุดแล้วมีปัญหาก็วางบนเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันไปไกลเราทำหลังเพื่อนเนี่ยเราควรจะทันสมัยกว่าเพื่อนแต่ว่าหลักคิดเนี่ยนะครับเราต้องไม่อิงและเป็นขี้ข้าเนี่ยไอ้นี่เรื่องใหญ่นะครับผมดูว่าในทางการทหารฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเราเนี่ยนะครับถูกจับล็อกคอกับสหรัฐอเมริกานะครับศัตรูของสหรัฐเท่ากับไทยก็ต้องสหรัฐเป็นศัตรูกับใครเราต้องเป็นศัตรูคนนั้นแม้กระทั่งเรื่องน้ำมันเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเราซื้อรัสเซียอิหร่านก็ไม่ได้นะครับต้องซื้อตามสหรัฐซื้อจากสหรัฐก็ไม่ได้หมายความว่าขนจากสหรัฐก็มาจากตะวันออกกลางนะครับอ่าวไทยเราก็ยกให้สหรัฐหมดนะครับไอ้ที่ยังไม่ขุดก็ยกให้เมื่อ55 ปีที่แล้วแล้วคือทั้งหมดนั้นที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเราเนี่ยนะครับต้องกล้าตัดสินใจเพื่อชาติของเราวันนี้เนี่ยครับเราไปสยบยอมจนกระทั่งนี้นะครับประเทศเราเสียจริตในเรื่องความเป็นกลางอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยนะครับการบาลานซ์เชิงอำนาจอย่างที่ผมบอกว่าการขุดคลองเนี่ยนะครับที่ถ้าจะมีถนนอะไรครบรางครบท่อครบเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าใครจะมาทีนะแต่ไม่ว่าใครก็ตามนะครับผมไม่เห็นว่าสหรัฐอเมริกาเขาจะใช้คลองนี้ไม่ได้สมมุติว่าจีนเป็นเจ้าภาพหรือว่าประเทศที่ไม่ใช่จีนที่อาจารย์โก้บอกเขามาละกาเขาทั้งจีนทั้งอะไรไปเนี่ยนะครับสิงคโปร์วันนี้นะครับเขาคนเชื้อชาติจีนนี่เยอะแต่ก็ถือข้างอเมริกานะครับก็ใช้อาวุธของอเมริกากันเป็นหลักฐานทัพนะครับของไทยนั้นถึงที่สุดแล้วเนี่ยอเมริกาก็จะบังคับจะลงตรงไหนอย่างไรกันก็ได้ผมก็บอกว่าละเอียดอ่อนณขณะนี้เนี่ยมันต้องคิดเพื่อชาตินะครับไม่ใช่ชาติจีนและชาติสหรัฐนะเพื่อชาติไทยนะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับเราต้องใช้ภูมิรัฐศาสตร์อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนของประเทศเพราะว่าเราจนมุมทุกอย่างผลไม้นี่ดีอย่างเดียวทุเรียนที่เหลือเนี่ยนะครับมีอันเป็นไปกันแทบทั้งสิ้นโซนนิ่งก็ไม่เคยทำได้จริงศึกษาแล้วเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมต่างๆคนก็ข้ามไปเวียดนามนะครับเพราะมีดัชนีความโปร่งใสมากกว่าเขาไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเขาสนใจว่าคุณโกงหรือเปล่าคุณคอร์รัปชันหรือเปล่าโปร่งใสหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ย260กว่านิคมเรา60กว่าเขาจะตั้งเป้าไป800นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันพัฒนากันได้เนี่ยและอยู่ในบนพื้นฐานความเป็นจริงมันจะได้พลิกโฉมประเทศเราเป็นประเทศเอกราชชาติเดียวในภูมิภาคนี้เราควรจะนำหน้าทุกประเทศนะแต่เราไปล้าหลังก็ได้ยังไงก็เพราะการเมืองการปกครองที่ปราบไอ้ระบบโกงมันไม่ได้ไงถ้าทำเริ่มต้นเรื่องโครงการเนี่ยนะครับในที่ผมบอกว่าทำในสิ่งที่ถูกและมันโปร่งใสเนี่ยประเทศมันก็เปลี่ยนถ้ายังทำแบบเดิมก็หายนะแบบเดิมนะครับก็ต่อหม้อก็เว้นทลายกันแบบนั้นนะนี่ก็เซาเทิร์นซีบอร์ดก็คิดแบบนี้แล้ววันนี้เป็นยังไงเว้นคืนพื้นที่เกาะกลางเต็มไปหมดรถเนี่ยนะครับยังว่างผมนี่ใช้บ่อยจะตายลงไปใต้ก็ใช้นะครับทำไมไม่เห็นเส้นละนองชุมพรมันก็ใช้แต่ว่าพอมากรณีอันนี้เนี่ยนะครับถ้าทำแค่นี้อย่าไปทำถ้าเพิ่มคลองเนี่ยผมเอาด้วยต้องมีคลองคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะอันนี้อาจารย์เสริมใช่ไหมอยากจะเสริมถ้ามีเวลาให้เสริมผมมีอยู่แล้วอยากฟังเสริมเดี๋ยวผมจะคืนนะพูดทั้งคืนเดี๋ยวผมจะไปประเด็นคุณพิพัฒน์ที่ตัดสินใจไม่ลงพื้นที่ไปดูโครงการแลนด์บริดจ์แล้วมีการตั้งนะฮะท่านเอกนิติมาเป็นประธานการศึกษาคณะกรรมการศึกษา90 วันมันมีนัยการเมืองตรงนี้เพราะคุณหมายศิริกัญญาบอกอันเนี้ย
เป็นตราประทับที่บอกว่านี่ไงศึกษาแล้วมีเครดิตไงท่านเอกนิติมีเครดิตใช่ไหมปุ๊บเสร็จปุ๊บต้องทำต้องเดินหน้าเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะคุณผู้ชมครับแต่มันมีคนไปล่ารายชื่อแล้วละครับสุดท้ายอาจารย์โก้บอกว่าผมได้แสดงความคิดเห็นอย่างเดียวสุดท้ายถ้าเขาจะเอาถ้าเขาจะทำก็ต้องทำนึกออกว่าถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ทำแต่มีประชาชนที่จะไปร่วมกันล่ารายชื่อ 50,000 รายชื่อเพื่อที่จะหยุดไม่ให้ทำมันทำได้หรือเปล่าหยุดได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวถามคุณตู่นะอาจารย์โก้เชิญนะ ขอต่อยอดเรื่องคลองเนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณตู่อย่างมากก็คือเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วเราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากและคนไทยไม่แพ้ชาติใดแต่เรามักจะแพ้ตัวเราเองเรามักจะแพ้ตัวเราเองเรื่องคลองเนี่ยคือเราต้องเข้าใจด้วยว่าทุกความทะเยอทะยานมันมาพร้อมกับความเสี่ยงทุกสิ่งที่ได้มันมาพร้อมกับสิ่งที่เสียแต่ถ้าเราไม่ยอมทำอะไรเลยเราก็จะอยู่เฉยๆอยู่กับที่ซึ่งแปลว่าเราจะถอยหลังเพราะว่าโลกมันไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทะเยอทะยานเราควรจะต้องเสี่ยงเราควรที่จะต้องใช้จุดยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยมาเป็นผลประโยชน์สร้างศักยภาพให้กับประเทศดีตัวเราเองมาเป็นผู้เล่นระดับโลกดีตัวเราเองมาเป็นผู้เล่นที่ไม่ต้องเป็นขี้ข้าจีนไม่ต้องเป็นขี้ข้าสหรัฐไม่ต้องเป็นขี้ข้าใครก็แล้วแต่ดีตัวเราเองขึ้นมาเรามีหนทางที่จะทำตรงนี้เพราะฉะนั้นทะเยอทะยานไว้อย่าไปกลัวมันโอเคงี้นะฮะคุณผู้ชมอัปเดตข่าวกันนิดนึงนะฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านตัดสินใจไม่ลงพื้นที่ไปดูโครงการแลนด์บริดจ์ศุกร์นี้ตอนแรกท่านจะมีนะฮะมีคิวที่จะลงไปนะครับคุณผู้ชมครับลงพื้นที่ศุกร์นี้นะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เองนะฮะคุณพิพัฒน์นะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์ว่าวันศุกร์นี้จะไม่ลงพื้นที่ไปดูโครงการแล้วจะรอผลการศึกษากรอบ90 วันของคณะกรรมการที่ท่านเอกนิติธรรมประภาสเป็นประธานฟังเสียงครับก็จากการที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับทางท่านนายกให้ไปทำการศึกษาโดยให้ท่านรองเอกนิติเป็นประธานในการศึกษาตรงนี้ก็ให้เวลา90 วันลงทำการศึกษาเพื่อความคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าของการที่เราจะลงทุนซึ่งการที่เราจะลงทุนในส่วนนั้นเนี่ยก็เราอาจจะต้องทำการศึกษาใหม่ทั้งหมดว่ากระทบสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าหรือกระทบในส่วนไหนบ้างและอะไรที่คิดว่าประเทศไทยเราควรจะได้รับครับใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วมันจะใช้เวลานานขนาดไหนครับก็ทำการศึกษาผลกระทบทั้งหมดนะครับซึ่งท่านนายกบอกแล้วให้เวลา90 วันนะฮะซึ่งก็ในเมื่อท่านนายกมีข้อสั่งการก็ถือว่าทางท่านรองเอกนิติก็ต้องไปตั้งทีมขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาก็รอให้ผลการศึกษาให้เรียบร้อยก็ฝากเพื่อนๆสื่อนะครับว่าวันที่8ตัวผมเองคงไม่ได้ลงไปรอให้ผลการศึกษาของท่านรองเอกนิติให้เรียบร้อยนะครับถ้าผมลงไปตอนนี้มันก็อาจจะถูกก็ได้หรือผิดก็ได้เพราะฉะนั้นเลือกที่จะไม่ลงดีกว่าให้ผลการศึกษาออกมาก่อนนะครับกลายเป็นว่าคุณเอกนิติรับจบทุกอย่างทั้งหมดทั้งท่านเอกนิติหมดเลยก็คุณพิพัฒน์ก็ถือเผือกเย็นบ้างอย่าเอาแต่เผือกร้อนเพราะของคุณพิพัฒน์มีแต่เผือกร้อนทั้งนั้นนะทีนี้เนี่ยนะครับเอกนิติเนี่ยเนื่องจากว่าความที่เขาไม่ค่อยเป็นเป้าเขาไม่หวือหวาเนี่ยนะครับทีมเศรษฐกิจเขาไม่ได้หวือหวาแบบคุณสุภจีเนี่ยนะครับแล้วเขาก็อยู่ในกลไกข้าราชการมานานดังนั้น90 วันนั้นเนี่ยถ้าเขาศึกษาไม่เสร็จเขาขยายได้ต่อแต่โครงการนี้เนี่ยนะครับผมเห็นต่างจากคุณหมายไม่ใครไปประทับตราอะไรกันไม่ได้หรอกคือคนเนี่ยประชาชนเนี่ยใน100 คนเนี่ยไม่เห็นด้วย10 คนก็เป็นปัญหาแล้วนะครับกับจำนวนประชากรที่นั่นครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันต้องทำความเข้าใจทุกมิติต้องยอมรับความเป็นจริงว่านอกจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็คือประชาชนนะที่ถูกเวรคืนออกไปนั่นนะในการโครงการใหญ่ๆของรัฐในอดีตไม่ว่าโครงการสร้างเขื่อนผ่านไป 30-40 ปีวันนี้ยังเรียกร้องเรื่องที่ทำกินที่รับปากกันไว้เลยนะครับกรณีนี้ก็เชกเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นโครงการที่ใหญ่ผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับต้องฟังความกันอย่างครบถ้วนนะครับคิดข้อดีข้อเสียผมก็เชื่อว่านี่ครับอย่างไรก็ตามถ้ามันโครงการเนี่ยนะครับถ้ามันมีเหตุผลที่ดีจริง
นะครับเรื่องการพัฒนาประเทศนะครับใครเข้าไปขัดขวางอะไรกันไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เนี่ยนะครับประชาชนก็คว่ำมาหลายกระดานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลา90 วันอันเนี้ยก็ควรทำความเข้าใจ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามัดมือชกมันไม่ง่ายกับสถานการณ์นี้นะครับแบบนี้มีหลายโครงการนะครับที่คิดว่านี่ครับว่าจัดการได้ดูสมัยก่อนที่ผ่านมา Entertainment Complex คิดว่าเรียบร้อยสุดท้ายไปไม่ได้เห็นไหมดังนั้นผมก็ยังมองว่าในกรณีนี้คิดให้ครบและทำทีเดียวอย่าคิดทำ2 ครั้งเหมือนกับการไปประมูลจัดซื้อจัดจ้างและผู้รับเหมาไม่มีปัญญาทิ้งงานกลายเป็นตึกร้างและตึกร้างมากที่สุดก็คือตึกสตง.นอกจากพังแล้วก็ตามแล้วก็ยังไม่แก้ไขระบบพอมาสร้างใหม่อีกทีผ่านไป10 ปี 15 ปีค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มจากราคาเดิมนะครับเป็น2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าก็มีบ้านเมืองไม่ควรจะอยู่กันแบบนี้ความจริงในเห็นเหตุจุดแรกแล้วนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนี่ครับจากโฮปเวลและโครงการอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับของประเทศไทยที่มันไม่สำเร็จแต่ว่ามันจะไม่ใหญ่เท่าโครงการนี้เพราะฉะนั้นเมื่อคิดทั้งทีคำว่าบิ๊กติ้งเมกะนี่นะครับมันต้องให้ครบนะครับเมื่อมันต้องแลกนะครับกับสิ่งที่ประเทศมันต้องมีการสูญเสียบางเรื่องเพื่อจะได้บางเรื่องแต่ว่าเนี่ยครับคำว่าได้คุ้มเสียหรือไม่นะครับถ้าเฉพาะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยอย่างไรได้ไม่คุ้มเสียโอเคอย่างนี้นะฮะผมเข้าใจนะทั้ง2 ท่านเนี่ยคือถ้าฟังแล้วไม่ค่อยได้เห็นด้วยกับ Land Bridge อย่างเดียวถ้ามีคลองด้วยท่าน2 ท่านเห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคือความตั้งใจของรายการจริงๆเราก็พยายามที่จะเชิญคนที่เห็นด้วยกับโครงการ Land Bridge นะฮะแต่ไม่ว่าง มาวันนี้ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญทั้งหมดเลยที่เห็นด้วยมานั่งอยู่ตรงนี้เลยไอ้ไม่เห็นด้วย2 ท่านนี้ใช่ไหมเอาที่แบบเห็นด้วยมานั่งอยู่ตรงนี้ของเรา Land Bridge Plus Land Bridge คือของเราเนี่ยมันก็มันคือมันต้องครบทั้งระบบโอเคต้องครบระบบถึงจะเห็นด้วยอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณไหมศิริกัญญาบอกว่าการที่นายกตั้งคุณเอกนิติมาเป็นประธานชุดศึกษาเวลา90 วันเนี่ยเป็นแค่การซื้อเวลาและตั้งใจเอาภาพลักษณ์ทางวิชาการมาเป็นตรายางประทับรับรองให้โครงการเดินหน้าต่อได้อาจารย์โก้มองยังไงการสื่อสารทางการเมืองเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะคือมันทำให้ผมสงสัยว่ารัฐบาลจริงใจหรือเปล่ากับ Land Bridge นี่บวกกับสิ่งที่นายกพูดว่ามีพรสวรรค์ในการแต่งตั้งคนมันจริงหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะคนแรกที่แต่งตั้งออกมาพูดก็คือคุณพิพัฒน์ซึ่งเข้าใจว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมแต่คุณพิพัฒน์นี่ด้วยความเคารพนะความน่าเชื่อถือความไว้วางใจของประชาชนมันหมดไปตั้งแต่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องค่าน้ำมันแล้วเอามาพูดเรื่อง Land Bridge เป็นคนแรกที่พูด Land Bridge เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนไหว controversial คนต้านเยอะ anti เยอะแต่คุณพิพัฒน์มาพูดไม่เหมาะตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นก้าวแรกก็ผิดแล้วทีนี้คุณพิพัฒน์ไปไม่ไหวจะเหลือใครก็ไม่มีใครเหลือแล้วคุณสุภจีตอนนี้ก็ยังสะบักสะบอมเรื่องไลฟ์ทุเรียนก็เหลือแต่คุณเอกนิติที่จะพอเรียกความน่าเชื่อถือได้แต่ทีนี้คุณเอกนิติจะเรียกความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือได้จนกระทั่งสามารถที่จะโน้มน้าวให้คนไทยนั้นหันมาเชื่อว่า Land Bridge นี่แหละคือทางออกของประเทศ Land Bridge นี่แหละคืออนาคตของประเทศไทยคุณเอกนิติจะทำอย่างนั้นได้หรือไม่เราก็จะต้องรอดูแต่ที่แน่ๆตามผลสำรวจของนิดาโพลก็ไม่จำเป็นนี่เพราะว่าเขาเห็นด้วยไปแล้วคนใต้เนาะที่เขาบอกเห็นด้วยทำเห็นด้วยไปแล้วผมอย่าพูดคนใต้ทั้งภาคเลยครับมันไม่แฟร์เอาแค่คนที่ตอบโพลก็แล้วกันคนที่ตอบโพลครับผมโพลก็เป็นตัวแทนโอเคอันนี้เวลาทำโพลเนาะเดี๋ยวโพลใต้ถล่มก็เป็นโพลครั้งแรกเป็นโพลครั้งแรกครับผมนะครับเดี๋ยวรอข้อมูลออกมาเยอะๆก่อนก็ผมว่าพอข้อมูลครบสถานการณ์ก็เป็นอีกแบบแต่ว่าก็รัฐบาลเนี่ยนะครับก็ต้องคิดทางเลือกให้กับประชาชนเหมือนกันนะครับอย่าไปประเภทน้ำเต็มแก้วมันก็พังนะครับเพราะฉะนั้นคุณเอกนิติก็ต้องศึกษาอย่างครบถ้วนในแต่ละกระบวนความนะครับผมก็มีโอกาสคงจะได้ไปสนทนาแลกเปลี่ยนกันเหมือนกันในฐานะที่เป็นคนปักใต้และคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าถ้าตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดมันส่งผลถึงอนาคตระยะยาวอย่าว่าแต่99 ปีเอาแค่50 ปีเราก็ไม่มีใครอยู่ทั้งคนใช่นะครับทั้งคนคิดคนทำแต่ลูกหลานลูกหลานเนี่ยนะครับในวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะไปรับชะตากรรมอันเนี้ยนะครับเมื่อจะลงมือทั้งทีและลงมือหลังลงมือช้าต้องตัดสินใจก้าวหน้าลงมือช้าอย่าไปตัดสินใจที่มันล้าหลังครับคุณผู้ชมครับมาดูแง่ดีกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าศาสตราจารย์ดร.สมชายภาคพาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้สนับสนุนในเชิงหลักการนะฮะฟังนะฮะคุณผู้ชมโดยอาจารย์มองว่าในเชิงหลักการเนี่ยโครงการนี้มีประโยชน์มากต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยที่กำลังลดลงท่านสนับสนุนหากรัฐบาลสามารถทำได้ตามเป้าหมายจริงเพราะ
จะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของเอเชียฟังนะฮะถ้าทำได้ตามเป้าหมายจริงที่เขาพูดไว้นะครับเราจะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของเอเชียถ้าทำได้แต่อาจารย์ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจคุณผู้ชมครับถามว่าอาจารย์พูดอย่างนี้นะครับเราไม่มีพื้นที่การคลังให้ผิดพลาดแล้วล้านบาทรอบนี้ถ้าเกิดสร้างแล้วไม่มีเรือมาแวะตามเป้าใครจะรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้ครับอาจารย์สมชายเคยมานั่งในรายการผมไม่เถียงเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วประเด็นนี้อาจารย์พูดไว้ดีนะถ้าสมมุติเกิดโอเคศึกษามาดีแหละนะสนข.ท่านศึกษาโอ้ดีมากเลยแต่ถ้าสมมุติเกิดทำไปแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าล่ะใครรับผิดชอบวะความหมายของอาจารย์ก็นี่ก็วัดดูได้จากที่เรามีตู้คอนเทนเนอร์ไปทำรั้วในกัมพูชา ก็อธิบายซึ่งความเจริญในทางการค้าแล้วนี่ต่อไปเราอาจจะมีตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มไปทำรั้วเพิ่ม ก็แสดงว่าการค้ามันการส่งออกมันมีปัญหาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มันจึงเหลือไปทำรั้วกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย โอเคอาจารย์โก้สิ่งที่อาจารย์สมชายภาควิวัฒน์ท่านพูดมาน่าสนใจนะก็คือท่านบอกถ้าทำได้ตามเป้าอย่างที่เอาสนข.ท่านทำการศึกษามาอย่างดีเลยทุกอย่างโอเคดีใช่ไหมคุณไม่ว่าคนที่สนับสนุนจะมีหลายคนนะที่สนับสนุนนะใช่ไหมที่เป็นคนมีชื่อเสียงที่เราก็พยายามเชิญมาแต่คิวไม่ว่างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวในวันข้างหน้าจะมีว่างนะครับเขาก็เห็นด้วยแต่ประเด็นคืออาจารย์บอกว่าโอเคเราผิดพลาดไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามเป้าล่ะเกิดเขาไม่มาแวะล่ะแล้วเขายังผ่านช่องแคบมะละกาไปล่ะไม่มาแวะของเราใครรับผิดชอบคืออาจารย์สมชายพูดถูกตามหลักการเนี่ยตามหลักการใช่ไงมันไม่น่าเกลียดน่ากลัวหรอกตามหลักการนะแต่ว่าหลักการมันก็คือหลักการภาคปฏิบัติมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ใช่ไงก็อย่างที่กลับไปว่าเนี่ยภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือผมฟันธงไว้ได้เลยว่านี่เป็นจุดยุทธศาสตร์เส้นทางสายใหม่ของจีนเพราะฉะนั้นภาคปฏิบัติเราจะเอาผลประโยชน์อะไรบ้างจากจีนมาเพื่อที่จะให้คุ้มมันก็ต้องมีตรงนั้นหรือการศึกษามันก็พูดได้ว่ามีการศึกษาแต่ถ้าคุณอยากจะให้ประชาชนอุ่นใจมากกว่านี้คุณมี MOU ไหมกับอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันว่าถ้าเราทำมันเนี้ยคุณมาใช้คุณสนใจใช้ไหมสนใจมากน้อยขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์ของสินค้าคุณจะมาผ่านตรงนี้เราสามารถทำตรงนั้นได้ไหมไม่ได้เอางี้เพราะประเทศที่เหล่านั้นเนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้อานัตของอเมริกาเป็นหลักที่อาจารย์ยกตัวอย่างใช่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องปลอดนะครับจากอยู่ภายใต้การเป็นขี้ข้าของอำนาจใดอำนาจหนึ่งนะครับเพราะว่าชาติที่ว่าถ้าอเมริกาไม่มาเขาก็ไม่มาเอาอย่างนั้นคุณตู่เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติรัฐบาลบอกจะเดินหน้ายังไงก็จะทำมีโอกาสไหนบ้างที่คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยสามารถที่จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุยแต่ยังไงต้องคุยกันเรื่องนี้โครงการนี้มันใหญ่คือตอนนี้มีภาคประชาชนเขาล่า 50,000 รายชื่อนะครับก็คือภาคประชาชนเปิดแคมเปญ Stop Land Bridge ผ่านเว็บไซต์ stop-sec.com นะฮะยอดลงชื่อตอนนี้จริงๆเขาต้องการ 50,000 รายชื่อใช่ไหมตอนนี้มันทะลุไปแล้วนะ 52,000 กว่ารายชื่อแล้วนะครับนี่นะฮะนี่อัปเดตล่าสุดก็คือเมื่อเวลา 14:22 น.มา3ชั่วโมงที่แล้วนะครับตอนนี้อาจจะมากกว่านี้แล้วนะฮะเขาตั้งเป้าไว้แค่ 50,000 รายชื่อตอนนี้มันทะลุไป 50,000 รายชื่อแล้วยังไงครับมันจะหยุดได้ไหมถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าผมว่าเนี่ยระยะเวลานี้คือต้องคุยกันนะครับทั้งในส่วนชุดกรรมการของทางคุณเอกนิติเองเนี่ยแล้วก็ฝ่ายที่ก็เห็นต่างซึ่งก็มีหลากหลายเหมือนกันนะในความเห็นต่างก็ต่างกันอีกนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่มันดีที่สุดที่จะเป็นทางออกผมว่าใช้หูให้มากๆใช้อำนาจเนี่ยนะครับมันก็รู้ปลายทางกันอยู่แล้วว่าข่มโคให้กินหญ้าเนี่ยมันจะมีปัญหายังไงนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจและบนพื้นฐานนะครับที่เป็นประโยชน์ของประเทศชาติมันต้องรับฟังนะครับอะไรที่มันสวนกับความรู้สึกยิ่งโครงการนี้ยากกว่าทั้งปวงนะครับพยายามกันมาแล้วหลากหลายรูปแบบนะครับมันยากถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าเป็นโครงการปราบเซียนก็แล้วกันแต่ถ้าจะเอาถ้ารัฐบาลบอกให้มันดีมันมีข้อดีแล้วมันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่สนับสนุนนะครับก็ถูกก็จะเดินต่อคือนะอย่างที่ผมบอกไงประเทศนี้นะครับไม่เช่นว่าเอาเราตีกลมๆสมมุติได้70 ล้านนี่ไม่ถึงทีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนเกิน35 ล้านไม่เอาด้วยหรือเอาด้วยตัดสินใจอะไรก็ได้นะเพียงแค่คน 10% 5% ไม่เห็นด้วยก็ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้ครับก็หลักการก็คือหมายความว่าผมก็บอกว่าข้อเท็จจริงความจริงเท่านั้นนะ
ที่จะสร้างความชอบธรรมคือหมายความว่าต้องตอบได้ทุกกรณี สร้างงานนะ ต้องตอบ 280,000 กว่าอัตรานะที่เขาบอกจะสร้างงานในอนาคตนะฮะ ไอ้สองแล้วหลังจากนั้นนะแล้วไอ้คนไทยที่ต้องเสียเนี่ยนะครับต้องอพยพจากแผ่นดิน แล้วหลังจากนั้นคนไทยจะต้องเสียอะไรต่างๆ กันมากมายเท่าไหร่ หาที่อยู่ให้ใหม่ไงคนที่จะต้องรีโลเคท ไอ้นี่ก็รับปากเหมือนสร้างเขื่อนนะครับวันนี้ผมเจอเนี่ยนะครับตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งบัดเนี้ยเราก็ยังเจอคนเดือดร้อนทั้งที่ดินทำกิน แต่ว่าเอาอย่างนี้ไอ้นั่นก็เป็นเรื่องรองเอาเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ของชาติจริงหรือเปล่าจำนวนการสร้างงานเนี่ยสร้างตอนไหน สร้างตอนก่อสร้างเนี่ยหลังจากนั้นยังไงต่อ คนที่อยู่ท่าเรือไงคนที่อยู่ท่าเรือกับรถไฟแล้วที่สำคัญก็คือว่าแล้วท้ายที่สุดนั้นพอไอ้บริษัทไอ้เจ้าสัมปทานเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ชาติไหนที่เขาจะต้องบังคับเอาไอ้คนไทย200,000 กว่าคนนี้หรือเปล่าแต่ว่าไอ้200,000 กว่าคนกับประชากรเกือบ70 ล้านคนกับจะต้องเปลี่ยนสภาพประเทศไปตลอดกาลเนี่ยผมก็บอกว่าจุดคุ้มสำคัญคือถ้าไม่มีคลองอย่าได้รีทำเอานี้ดีกว่าและอย่าคิดไปแลกเรื่องดินแดน300,000 ไร่อันนี้เป็นความน่ากังวลนะครับโครงการนี้เนี่ยยากมากที่สุดไม่ง่ายอยากก็ไม่ได้นะครับเหมือนยิ่งกว่าไปเส้นขอบฟ้าสิไปยังไงก็ไม่ถึงแต่ว่าถ้าใช้ข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นสร้างความเข้าใจตั้งแต่ต้นต้องเห็นพ้องต้องกันนะต้องใช้หลักรัฐศาสตร์มากกว่าทางนิติศาสตร์แม้ว่าคนที่เป็นประธานศึกษาจะเอกนิติก็ตามแต่ต้องใช้เอกรัฐศาสตร์ด้วยนะมันถึงจะไปกันได้นะครับคุณถ้าใช้กฎกติกาอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเจอ 50,000 คนนี่ก็เหนื่อยแล้วอย่าว่าแต่เจอเนี่ยครับ100,000 คนเลย50,000 คนที่ลงรายชื่อเนี่ยเพราะเนี่ยนะครับต้องตอบทุกข้อคำถามเพราะว่ารัฐบาลก็กังวลเหมือนกันถ้าไม่กังวลก็หักน้ำพร้าวด้วยเขาแล้วสิก็เห็นไหมเขาต้องศึกษาเขาต้องมีความชอบธรรมด้วยใครจะมาลงทุนเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีความชอบธรรมไม่มีการเห็นพ้องต้องกันมาถูกต่อต้านขนาดก่อสร้างเดี๋ยวพังเหมือนแทนตาล่ำอีกก็จะว่างไงเห็นไหมไม่ใช่ว่าเราไม่มีโครงการที่เป็นอนุสรณ์ให้เราจดจำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองก็แล้วกันนะครับมีตัวอย่างอยู่เพราะฉะนั้นผมว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศก็ได้จุดหายนะก็ได้จุดดีก็ได้หยุดปัญหาว่าจะเลือกจุดไหนถ้าเป็นประเทศหรือว่าเอกชนนะครับที่เขาอ้างเขาบอกมีการไปโรดโชว์แล้วก็มีเอกชนกว่า400เอกชนที่เขาสนใจในโครงการแลนด์บริดจ์ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอกชน400ก็เหมือนคนปากใต้ยังไม่รู้รายละเอียดแต่เห็นด้วยเงินพวกนี้สนใจแต่เอาไหมสนใจมาไหมแล้วแต่วันนั้นเขาบอกว่ามาแต่ต่อมาไม่มาแล้วจะว่าไงโอเคก็อย่างที่บอกไงคนปากใต้ไม่เห็นด้วยทั้งที่ไม่รู้อันนี้ผมพูดถึงหลักการของการทำธุรกิจไม่ได้เกี่ยวกับแลนด์บริดจ์แต่ผมกำลังจะพูดหลักการทำธุรกิจคนที่ทำธุรกิจแน่นอนคุณผู้ชมทุกท่านที่มีธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายไข่เจียวหมูสับกะเพราไก่เราทำไปเพื่ออะไรฮะเรามีต้นทุนถูกต้องไหมแล้วเราก็ทำไปเพื่อกำไรเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตถูกต้องไหมฮะ cover ต้นทุนแล้วมีกำไรเช็คเช่นเดียวกันครับทำธุรกิจแลนด์บริดจ์ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอันหนึ่งถ้าชาวต่างชาติจะเข้ามาเพื่อที่จะลงทุนล้านบาทถ้าเขาจะลงทุนขนาดนั้นน่ะเขาก็ต้องมองเรื่องของผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับผลประโยชน์คืออะไรยังไงคุณผู้ชมไปคิดต่อเอาเองนะครับก็นี่ดูสัมปทานน้ำมันในกลางอ่าวไทยแก๊สก็เห็นอยู่แล้วคำตอบคืออะไรคุณผู้ชมแต่ผมอยากจะเชิญท่าน2 ท่านไปต่อเรื่องของเศรษฐกิจไทยแน่นอน GDP เขาบอกว่าถ้าทำแลนด์บริดจ์เนี่ยจะขึ้นจาก 2% หรือ 1% กว่าขึ้นเป็น 10% แล้วนะถ้าทำได้จริงๆเนี่ยคือจะโตเลยนะถ้าตรงตามเป้านะฮะคุณผู้ชมครับแต่อย่าเพิ่งไปไกลถึงตรงนั้นเพราะแลนด์บริดจ์ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยมันใช้เวลานานใช่ไหมฮะกว่าจะสร้างเสร็จเอาวันนี้ดีกว่า SME ตอนนี้น่าเป็นห่วงอยู่นะครับคุณผู้ชมเพราะเขามีการเตือนออกมาแล้วนะฮะ SME นะให้ระวังเปราะบางมากๆนะครับอาจจะล้มหายตายจากหลังจากเนี้ยที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับเดือนนี้เริ่มต้นแล้วนะครับเราจะเห็นผลแล้วนะฮะมิถุนายนนี่จะหนักมากแล้วไปแล้วนะฮะกำลังจะมานะคุณผู้ชมเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ขอมอบของดีๆให้กับทั้ง2 ท่านก่อนนะครับนี่ครับนี่คือ
เม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับของดีจากเกรเตอร์ฟาร์มาต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่มอบให้ทั้ง2ท่านนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในที่บรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับวิซินอันเชนอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ยาทาน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นี้นะฮะคุณผู้ชมมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาทาน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาทาน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่จาก HK Pharmaceutical มาตรฐานสากลขอบคุณยาทาน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่น้ำปลาที่ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักแล้วก็มีติดบ้านแน่นอนนะฮะนี่คือน้ำปลาแท้ตราทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้อีกนะครับที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแนะนำครับซื้อติดบ้านไว้ครับจะเป็นเดี๋ยวจะเล่าสถานการณ์ SME ครับ และอาจจะต้องใช้กินเหล้าข้าวน้ำปลาอย่าน้ำตาประมาณนั้นเครื่องปรับอากาศกันหน่อยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมถ้าท่านกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องปรับอากาศติดบ้านช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับแนะนำ Star Air ครับพิจารณาดูของดี Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วด้วยนะครับเงียบด้วยครับมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนนะครับไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid ฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line Official ของเขานะครับ Line @Star Air มี E นะฮะเติมด้วยนะฮะตรง Air มีคำว่า E ตัวท้ายนะฮะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านท่านได้ที่ www.starair.com Thank you very much มีอะไรไหมฮะเหมือนมากเลยอ่ะขออีกทีเหมือนมาก Elvis Presley Elvis ตกใจเลย นี่คุณผู้ชมครับบ็อกเซตนี้สแกน QR Code หน้าจอเลยนะครับ QR Code หน้าจอของเราบ็อกเซตครบรอบ5 ปีครับฉลองครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงนะครับของดีของแรในนี้นะครับ3ไอเทมด้วยกันนะฮะมูลค่า799 บาทเท่านั้นนะครับแต่ในนี้ผมบอกเลยไอเทมนี้เสื้อนะครับคุณภาพนี่คือเจอร์ซี่สไตล์เจอร์ซี่นะครับเนื้อผ้าดีมากๆเลยนะครับGrand Sport ร่วมทำกับเรานะครับเขาตั้งราคาขายที่690 บาทนะฮะราคาขาย690 บาทนะฮะที่รีเทลนี่ด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครบรอบทกไม่เถียง5 ปีนะครับแบบนี้เนื้อผ้านี่นุ่มสบายบางเบานะครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่2ครับนี่สติ๊กเกอร์ครับนี่คือสติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพนะฮะไปติดโทรศัพท์มือถือหรือติดเป็นยันหน้าบ้านท่านนะฮะกันอะไรก็ไม่แน่ใจนะฮะลองดูนะครับเดี๋ยวจะมีไลน์สติ๊กเกอร์ออกมาแบบนี้ในอนาคตด้วยนะฮะขอบคุณมากๆนะครับส่วนอันนี้ครับยาดมที่ผมอาจจะต้องให้พี่ตู่เวลาพี่ตู่ไปเถียงกับใครนะฮะนี่เท่ดีอันนี้ใช่ไหมนี่คือยาดมแล้วเดี๋ยวก่อนมีกระดาษออกดมแล้วเถียงต่อได้ฮะยาดมถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับด้านในเป็นอย่างนี้ครับ
นี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนตรงนี้เข้ามานะครับ คือ นี่ เป็นการยกสถานะยาดมเท่ากับโทรศัพท์มือถือแหละ แน่ถูกต้อง เป็นการยกสถานะ rare item นะครับนี่คือโลโก้ถูกไม่เถียง 5 ปีด้วยนะครับขอบคุณมากครับทั้งหมดนี้เพียง 799 บาทนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเราจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะฮะไปทำบุญร่วมกันนะครับเป็นพรีออเดอร์นะฮะเสื้อทั้งหมดมี9ไซส์ด้วยกันนะฮะพรีออเดอร์ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคจัดไปคุณผู้ชมแลนบริดจ์คงต้องคุยกันอีกยาวๆนะอาจารย์โก้ ครับผม พี่โก้ เชิญ พี่ตู่ ผู้ที่สนับสนุนมา แล้วเรามาแลกเปลี่ยน ผู้ที่สนับสนุนโปรดิวเซอร์โบจัดการมาผู้ที่สนับสนุนถึงแม้วันนี้ท่านจะมีคิวไม่ว่าง 2-3 ท่านไม่เป็นไรเราจัดมาเพราะว่าเรื่องนี้เราต้อง คงอีก ให้ ยาว ครบด้ มันต้องอีกสนทนากันอีกมากเนี่ยคือ อีก หมาย ยาว ความว่าวันหน้าก็มาแลกเปลี่ยนกันมันไม่มีปัญหาเป็นเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องเดียว ถูกฮะถูกฮะ เห็น เรา ต่าง ควร กัน ควร ได้ คุยกันถูกว่าเถียงกันได้ ถกกันได้อย่าเรื่องประเทศถกกันได้ เพราะว่าสุดท้ายมันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติ เอาแหละถามตรงๆอีก30 ปี 50 ปีพวกเราจะอยู่กันหรือเปล่า ไม่อยู่หรอก รุ่นพวกเราน่าจะยากนะรุ่นโบรุ่นนี้ยังอยู่เนาะพวกเรามันเจน X ไหมพี่เจน X ตอนนั้นก็คงหามไปดูพระจันทร์เลยแหละ แต่เรามีลูกเราต้องอยู่ ใช่ หลานเราต้องอยู่ เพราะฉะนั้นวันที่เราตัดสินใจวันเนี้ยมันจะมีผลกับอนาคตข้างหน้า ก็นี่บอกไงครบ 99 ปีนะครับจะไปสร้างบ้านให้กับคนจนตอนที่คอนโดมิเนียม 99 ปีไอ้คนที่พูดก็ไม่อยู่คนฟังก็ไม่อยู่ไปทวงกับใคร ก็นี่ไงที่อาจารย์สมชายบอกไงใช่ไหมอาจารย์สมชายพระกระพันธ์ก็จะบอกว่ามันก็สร้างตามหลักการโอเคแล้วใคร who's gonna be responsible for it after you know เสร็จแล้วยังไงต่อใครรับผิดชอบ ถูกต้อง ถูกไหมอาจารย์ ถูกต้อง วันนั้นอาจารย์ผมอาจจะไม่อยู่กันแล้วอ่ะ เราไม่อยู่แน่นอน แล้วใครจะรับผิดชอบปะ แล้วใครจะรับผิดชอบ อย่าให้ผมต้องอยู่เลย จะเห็นคุณตู่จตุพรผมขาวคิ้วขาวออกมาเนี่ยนะคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์เศรษฐกิจไทยกันหน่อยนะครับตอนนี้ SME กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักจากสถานการณ์ตะวันออกกลางคุณผู้ชมครับยกข้อมูลนี้มาเล่าให้ผู้ชมฟังกันหน่อยนะฮะโดยคุณแสงชัยธีรกุลวานิชท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์สมาพันธ์ SME ไทยก็ให้ข้อมูลกับกรุงเทพธุรกิจนะฮะขอบคุณกรุงเทพธุรกิจสำหรับข้อมูลนี้นะครับท่านอ้างถึงผลสำรวจของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวระบุว่า SME ไทยได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางถึง 96.7% และส่งผลกระทบต่อสายป่านธุรกิจอย่างรุนแรงโดย SME ถึง1 ใน 5หรือประมาณ 21.3%สภาพคล่องทางการเงินจะประคองธุรกิจได้ไม่เกิน3 เดือนจากนี้ฮะพี่โตนั่นหมายความว่าเงิน1 ใน 5 SME 3 เดือนจากนี้เงินปุ๊บหมดนี่คือจบพังถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าเราอาจจะเห็นผู้ประกอบการรายเล็กๆร่วงหล่นกันเป็นแถวนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย1 ใน 5เนี่ยไปนะใช่หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นที่เหลือยังไง แต่นอกจากนั้นอีกหนี้ครัวเรือน 86% หนี้เสีย 85% แต่ละครัวเรือนเนี่ยมีเป็นหนี้ประมาณ 700,000 กว่าบาทต่อครัวเรือนหนี้สาธารณะอยู่ประมาณ 66% ของ GDP ซึ่งอยู่ในระดับการเสี่ยงสำหรับประเทศขนาดประเทศไทยและทุกวันนี้เรานั่งบ่นกันเรื่องน้ำมันแพงแต่อีก 2-3 เดือนช่องแคบไม่เปิดเราจะนั่งบ่นกันว่าน้ำมันไม่มีให้ใช้ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 68% แล้ววันนี้ 68 แล้วแม้ผมพลาดข่าวไปวันเดียวขึ้นมา 68 แล้ว 68%หมายถึง ของ GDP เพดานเงินกู้ แล้วไงต่อพี่ขาดอีกมีให้โอกาสอีก2เป็น70ยังมีโอกาสอยู่ คุณตู่ ครับเอาจริงๆเหรอคุณตู่ก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยผมว่าเชื่ออาจารย์โก้ก็ผ่านมาหลายยุคอันนี้มันหนักกว่าต้มยำกุ้งไหมหนักกว่าเยอะต้มยำกุ้งนี่ถือว่านั่นคือเป็นปรากฏการณ์ที่เรารู้สึกช็อกกันทั้งประเทศแล้วล้มบนฟูกโอเคไอ้นี่มันล้มบนพื้นเลยตกจากตึกเอาประมาณนี้มันหนักแต่ว่ามันมาแบบไม่รู้สึกตัวไงแต่ว่ามันรัดเข้าไปเรื่อยเพราะว่าอย่างไรเนี่ยนะครับวิกฤตพลังงานแม้ว่าสงครามจบซึ่งยังไม่จบนะกว่านี่ครับกว่าแหล่งพลังงานมันจะเข้าที่เข้าทางปี2 ปี 3 ปีผมคุยพรรคพวกที่อยู่ตะวันออกกลางประเทศที่ถูกถล่มด้วยเนี่ยนะเขามาเยี่ยมเยียนกันภาพปรากฏนะมันคนละเรื่องที่ผมเห็นภาพเนี่ยนะ
ที่มาอธิบายความเรื่องความเสียหายเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่จริงที่ถ่ายให้ดูกันเนี่ยความร้ายแรงมันน่ากลัวนี่เยอะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาก็คือน้ำมันราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องหนักอยู่แล้วสำคัญมันจะมีน้ำมันหรือเปล่า อย่างที่อาจารย์โก้พูด ใช่ ตอนนี้เราคือน้ำมันแพงอีก 2-3 เดือนข้างหน้าอาจจะถามว่าน้ำมัน ถ้าช่องแคบยังไม่เปิด ถ้าเรายังหาจากแหล่งอื่นไม่ได้ เราได้ยินสุดท้ายเข้ามา2 ล้านบาร์เรลนะแล้วหลังจากนั้นเราได้ยินอีกไหมเห็นไหมนั่นคือว่าหลังจากว่ากลางเดือนนี้คงจะเห็นอาการแล้วแต่ยังไม่หนักก็เข้าเดือนมิถุนายนจะเริ่มหนักเต็มที่แล้วเห็นไหม SME นะเรียงแล้วที่ต่ำกว่า SME คนทั่วไปอยู่สภาพไหนโรงงานขนาดใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะร่วงปล่อยกันอย่างไรด้วยซ้ำนะเพราะถ้าเข้าไปไม่ได้เขาก็ต้องเบรกเขาต้องหยุดนะครับมิฉะนั้นก็จะลากให้เขาไปเดินไปถึงจุดล้มละลายกันนะผมว่าสถานการณ์น่ากังวลถัดจากนี้ไปอาจารย์โก้ยังปิดอยู่นะช่องแคบฮอร์มุสอย่างนี้นะฮะปิดอยู่ เมื่อวานนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเปิดตัวปฏิบัติการ Project Freedom นะครับที่พาเรือสินค้าต่างๆที่ติดอยู่ในช่องแคบฮอร์มุสออกมาอย่างปลอดภัยล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เปิดเผยผ่าน Truth Social นะฮะกับโซเชียลมีเดียของท่านนะครับบอกว่าสหรัฐได้ยิงทำลายเรือลำเล็กของอิหร่านไป7 ลำหลังจากที่ฝ่ายอิหร่านเปิดฉากยิงใส่เรือหลายลำในช่องแคบฮอร์มุสพร้อมยืนยันว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นกับการโจมตีของอิหร่านยกเว้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเรือของเกาหลีใต้ลำหนึ่งแสดงว่าไอ้การหยุดยิงไม่น่าจะมีแล้วนะมันน่าจะซัดกันแล้วนะตรงช่องแคบฮอร์มุสอ่ะมันจะต้องหยุดยิงเข้าใส่ประเทศอิหร่านแล้วเพราะว่าเดดไลน์มันหมดแล้ว60 วัน War of Power Resolution ณตอนนี้ถ้าจะทำตามถูกกฎหมายถ้าทรัมป์จะทำอะไรในอิหร่านจะต้องไปขอรัฐสภาเพื่อที่จะประกาศสงครามต้องไปขอก่อนเพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละยิงกันไปยิงกันมาแถวช่องแคบถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองไม่ได้เป็นการไปรบไปยิงก็ป้องกันตัวเองเพราะว่าถ้าจะทำจริงๆต้องไปขอสภาต้องไปขอสภาณตอนนี้ถ้ายิงถล่มเหมือนแต่ก่อนเข้าใส่อิหร่านเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะมันขอสภาหรือว่าได้ถ้าได้ก็ต้องหาข้ออ้างกันมาจ้าละวันละต้องขุดกฎหมายกันมาจ้าละวันก็นับใหม่แล้วอาจารย์คิดว่ามันจะยืดเยื้ออีกนานแค่ไหนมันตอบไม่ได้ครับว่ายืดเยื้อกันอีกนานแค่ไหนมันมี resolution มันจะมีข้อตกลงทางออกไหมเพราะเห็นพึ่มอยู่ว่ายื่นข้อ14ข้ออิหร่านยื่น14ข้อให้สหรัฐแต่มันเป็นข้อที่สหรัฐก็ไม่มีทางยอมรับผมว่ามันมีแค่2ข้อที่สำคัญข้อ1ก็คือนิวเคลียร์ข้อ2ก็คือช่องแคบฮอร์มุสอีกนั่นแหละมันกลับมาถึงจุดเส้นทางการค้าทางทะเลที่เป็นยุทธศาสตร์ของโลกเอาสั้นๆก่อนนะครับคือณตอนนี้อิหร่านไม่ยอมเด็ดขาดยังไงก็จะต้องคุมช่องแคบยังไงก็ต้องชาร์จค่าทางผ่านนะถ้าสมมุติว่าสหรัฐยอมและจบตรงนั้นจบสงครามโดยยอมให้อิหร่านนั้นคุมช่องแคบและเก็บค่าทางผ่านนี่คือพลิกโลกทั้งโลกเลยพลิกโลกทั้งโลกเลยหมายความว่ายังไงโลกใบนี้มันโลก globalization โลกการค้าเสรีหัวใจของการค้าเสรีก็คือเส้นทางการค้าทางทะเลกุญแจของเส้นทางการค้าของทะเลก็คือเสรีฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาช่องคลองปานามาคลองสุเอซคุณจ่ายค่าทางผ่านได้เพราะมนุษย์สร้างขึ้นมาแต่สิ่งที่เป็นธรรมชาติทุกคนไปได้เสรีไม่ว่าจะเป็นจิบรอลตาร์ออมุสบาบอัลเมนดาบมาลักกะอะไรก็แล้วแต่นี่คือระบบของโลกที่อังกฤษสร้างขึ้นมาและสหรัฐสืบทอดมาแต่ถ้ายอมให้ช่องแคบออมุสมีการเก็บค่าทางผ่านระบบนี้ไปเลยทีนี้สมมุติว่าสิงคโปร์จะเก็บซึ่งไม่คิดว่าจะเก็บไม่เชื่อว่าจะเก็บแต่ถ้าสมมุติว่าจะเก็บสิงคโปร์มีความชอบธรรมที่จะเก็บแล้วเพราะว่าอิหร่านได้เพราะฉะนั้นณตอนนี้มันจุดถึงที่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปเลยหรือไม่นี่คือภูมิรัฐศาสตร์เกมมหาอำนาจคือมันเป็นมาตรการที่เขาต้องสู้คือผมก็มองอย่างนี้ว่าถ้าสหรัฐไม่ไปรุกรานเขาก่อนช่องแคบฮอร์มุสก็อยู่กันแบบปกตินะแต่ว่าพอสู้กันแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นจุดแข็งที่พอจะสู้ได้เนี่ยเขาก็ต้องทำทุกวิธีเขาก็จัดเต็มนะครับทีนี้เรื่องนิวเคลียร์เนี่ยในขณะที่เจรจาอยู่ยังฟาดผู้นำเขาตายกันเป็นเบื่อแบบนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจไม่เกิดและใครก็ไม่โง่พออยู่ดีๆเอาอาวุธไปให้กับคุณก็ขนาดเจรจาคุณยังบอมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปัญหาภายในสหรัฐก็ไม่ง่ายในเรื่องพลังงานก็เริ่มมีปัญหาตามลำดับนะครับผมว่านี่ครับถ้าจะหยุดอย่างไร
นะครับคือเราจะไปถือสาระการประกาศชัยชนะทุกวันไม่ได้ ครับ เพราะชัยชนะมันประกาศวันเดียวนะไอ้ประกาศชัยชนะทุกวันเนี่ยเขาเรื่องว่าผิดปกตินะทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรเมื่อสงครามยังไงมันพร้อมที่จะเกิดจังๆขึ้นมาใหม่กันอีกรอบอยู่แล้ว เพราะมันเป็นอารมณ์ค้างกันเพียงแต่ว่าอเมริกาก็จะเหลือเฉพาะนิวเคลียร์จะใช้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้อิหร่านจะใช้อะไร เพราะว่าเขารบนอกบ้านตลอดเนี่ยนะครับว่าจะถึงสหรัฐหรือไม่เนี่ยคือผมก็มองว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคือประเทศไทยยังจะต้องรับมือ ครับ สงครามยุติ1 ปี 2 ปี 3 ปีมีปัญหาอยู่แล้ว ครับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสงครามครั้งนี้มันจะยุติลงเมื่อใดแต่อย่างที่ผมบอกเมื่อคราวก่อนนะการต่อสู้เป็นบทเรียนราคาแพงของอเมริกาก็คือว่าการรบกับประเทศที่ประชาชนมีอุดมการณ์ไม่ว่าอุดมการณ์ทางการเมืองอุดมการณ์ศาสนานั้นเนี่ยไม่ใช่จะเคี้ยวง่ายๆเหมือนกับประเทศที่ไม่มีอุดมการณ์ โอเค คุณผู้ชมครับ คงต้องรอดูกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสหรัฐกับอิหร่านนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อ แล้วก็คาดหวังว่าขอให้หาทางลงให้ได้เร็วที่สุด คือต้องแฟร์เขาอะคือผมว่าเขาก็บอกประเทศไหนเป็นมิตรกับเขาก็ไม่เก็บเขาก็ควรตีนเหมือนกันอะก็เหมือนกันเขามีอะไรทำได้เขาก็นั่นอะเป็นศัตรูเขาก็เก็บอะแต่ทำให้เห็นภาพว่าที่เขาทำกันที่เป็นอยู่ตอนนี้มันกระทบทั่วโลกอ่ะแล้วเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบนะเรื่องของพลังงานเรื่องของค่าครองชีพทุกอย่างแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นแล้วนะครับของมันขึ้นนะฮะราคามันขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันขึ้นนะมันไม่มีลงนะครับมีมะพร้าวขึ้นแต่ราคาลงขึ้นไปเอามะพร้าวแต่ราคาลงโอเคก็หวังว่าเขาจะรอดตรงนั้นไปให้หาทางออกให้ดีที่สุดนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของLand Bridge นะยังคงต้องสนทนาเรื่องนี้กันต่อไปแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ถามผมว่าทำไมผมถึงยึด50 ปีใช่ไหมคือ50 ปีมันเป็นรอบแรกของสัญญาของการแล้วก็ต่อได้การสัมปทานที่ 300,000 ไร่ถูกต้องไหมฮะต่อได้อีก49ต่อได้อีก49 ปีแต่การสร้างนะครับคุณผู้ชมคือการสร้างโครงการนี้นะครับระยะแรกเนี่ยเปิดใช้งานบางส่วนเริ่มก่อสร้างและพร้อมเปิดใช้บริการในระยะที่1ในที่ทีมงานหามานะฮะภายในช่วงเดือนตุลาคมของปี 2573 บางส่วนในช่วงแรกบางส่วนนะครับจากการคำนวณของเขาซึ่งกว่าเรื่องนี้มันจะอนุมัติพูดจริงผมไม่รู้คงต้องถกเถียงกันไม่รู้จะเริ่มสร้างเมื่อไหร่คือถ้าแค่ถนนไม่ยากนะครับ89 โลเองถูกไหมถนนไม่ยากแต่ว่ามันมีเรื่องของคลองเรื่องของท่าเรือยากกว่าผมว่าสร้างเสร็จก่อนพระราม2เอาอย่างกันอาจจะเป็นไปได้พระราม2ขึ้นบนก็กลัวหล่นอยู่ข้างล่างก็กลัวมันทับใส่นั่นแหละชีวิตบัดซบเลยลงมาคนไทยส่วนโครงการเองมีเป้าหมายที่จะพัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์เต็มรูปแบบทั้ง2ฝั่งทะเลก็คือสามารถรองรับตู้สินค้าได้สูงสุดฝั่งละ20 ล้านตู้ภายในปี 2582 วันนี้คือ 2569 กี่ปีนะ13 ปีจากนี้นะครับที่ผมบอกว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าที่จะเห็นเนี่ยคือผมไม่ได้เอาตัวที่มันสร้างเสร็จเพราะคุณสร้างเสร็จเอาใช้งานจริงๆคุณเห็นผลกระทบจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ระยะแรกๆนะมันจะเริ่มเห็นผลกระทบจริงๆเนี่ยหลังจากนั้นอีกเป็น10-20 ปีแล้วคุณจะเห็นผลกระทบถ้ามันไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าสมมติเกิดมันเจ๊งกระบงมันคือเจ๊งกระบงณตอนนั้นเลยใช่ไหมก็ไม่รู้คือไม่ตีกลมๆไว้ก่อนคือแรกๆกันอาจจะตื่นเต้นแต่พอเห็นปัญหาเนี่ยปัญหาเราเห็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดว่าแล้วจะทำยังไงต่อก็นั่นแหละทำยังไงต่อนี่แหละครับคุณผู้ชมก็หวังว่าเราจะอยู่เห็นว่ามันไม่มีปัญหาเนาะถ้ามันเกิดสร้างจริงๆรอดูกันต่อไปครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์กับพี่ตู่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามมาดูโหวตกันนิดหนึ่งสั้นๆฮะนี่ฮะคุณเห็นด้วยกับโครงการ Land Bridge หรือไม่นะครับเห็นด้วยที่ 18% ไม่เห็นด้วยที่ 82 นะครับบวกกันมาเท่าไหร่อ่ะทีมงาน 1,000-2,000 ประมาณนี้พอดีผมดูในไลฟ์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการโหวตนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ